สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้นะฮะอยากให้คุณผู้ชมตั้งใจฟังเหลือเกินนะครับว่าชายแดนไทยกัมพูชาก็กลับมานะมีความเคลื่อนไหวอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมครับจริงๆมันมีหลายเรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับชายแดนนะครับเอาตั้งแต่ที่ฟิลิปปินส์ก่อนละกันนะครับที่นายกรัฐมนตรีของเราก็มีการนะไปพบปะนะท่านฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาจากวันนั้นถึงวันนี้เราเข้าใจว่าน่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีจุดเริ่มต้นที่ดีของการที่จะพูดคุยกันทั้งสองฝ่ายนะครับโดยเรายึดถือผลประโยชน์ของเรามาเป็นอันดับแรกนะครับผลประโยชน์ของประเทศชาติมาเป็นอันดับแรกหน้าฉากเป็นอย่างนั้นแต่หลังฉากสิครับก็ได้ข่าวว่าฝั่งของกัมพูชาเองก็ค่อยๆคืบมานะฮะคืบเข้ามาดินแดนของไทยนะฮะคืบมาเรื่อยๆประชิดมาเรื่อยๆแบบนี้นะหน้าฉากแบบหนึ่งแต่หลังฉากเขาค่อยๆคืบมาฮะแล้วล่าสุดก็มีการควบคุมตัวคนไทยแหมจะใช้คำว่าควบคุมตัวมันก็ดูเบาไปหน่อยนะจับตัวคนไทยแล้วกันแล้วเข้าสู่กระบวนการต่างๆก็กล่าวหาว่าเราเนี่ยไปลุกล้ำพื้นที่ของเขาสรุปแล้วที่หน้าฉากที่เขาคุยกันว่าอยากจะหาทางออกร่วมกันนู่นนี่นั่นแต่ทำไมหลังฉากทำกันแบบนี้คุณผู้ชมครับและข่าวใหญ่ถือว่าใหญ่มากๆนะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามีชาวจีนที่ขับรถและรถคว่ำโอ้โหต้องบอกว่าพระเจ้าคุ้มครองพระสยามเทวาธิราชคุ้มครองประเทศไทยใช่หรือไม่นะที่ทำให้มันมีเหตุการณ์นี้ครับใครจะไปคิดอ่ะแขกรับเชิญของผมทั้งสองท่านใครจะไปคิดอ่ะจากตรงนี้ไปมาคนจีนคนนี้โอ้โหสะสมอาวุธเต็มไปหมดเลยมีทั้งระเบิดมีทั้งปืนตกลงเอาไปทำอะไรล่ะครับคุณผู้ชมก็มีการนะพูดคุยกันว่าตกลงไปเอี่ยวกับทหาร BHQ ของกัมพูชาหรือเปล่าแต่ฝั่งกัมพูชาเขาปฏิเสธนะฮะก็แน่นอนถ้าปฏิเสธใครจะไปยอมรับล่ะถ้าสมมติเป็นทหารของ BHQ จริงๆอันนี้เราไม่รู้นะครับคุณผู้ชมน่าจะมีอะไรเทาๆแหละนะฮะมีชุดเกราะแบบนี้แบบระเบิดด้วยนะใส่ไว้ในชุดเกราะตกลงคุณเตรียมปฏิบัติการอย่างไรก็ต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างมากเลยนะในเหตุการณ์นี้นะครับที่เขาผิดสังเกตเขาจับได้ว่าผิดสังเกตก็เลยค้นรถเลยไปเจอแล้วไปค้นที่บ้านไปเจอคุณผู้ชมครับเอาแหละประเด็นไทยกัมพูชาแน่นอนเป็นประเด็นหลักที่เราจะพูดคุยกันแต่แน่นอนการเมืองของเราก็ยังต้องคืบหน้าต่อด้วยนะฮะก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับก็เป็นควันหลงของท่านทักษิณชินวัตรที่ออกมาจากเรือนจำแล้วนะครับท่านก็มีประโยคเด็ดก็คงไม่ต้องย้ำกันละฮะที่บอกว่าจำศีลไปนะจำศีลแล้วก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับขอพักผ่อนอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายสุดจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่ท่านบอกว่าท่านเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่านะจำอะไรไม่ได้ตกลงมันเป็นการส่งสัญญาณอะไรออกมาหรือไม่ติดตามกันนะครับวันนี้ขอแนะนำแขกรับเชิญของผมก่อนนะครับท่านแรกแนะนำตามความอาวุโสตามความอาวุโสแกนนำคณะเรารวมประชาชนครับคุณจตุพร พรหมพันธ์ครับสวัสดีครับคุณตัวครับอีกท่านหนึ่งครับอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วิชาการสื่อสารทางการเมืองนะครับอาจารย์โก้นะครับอาจารย์วรนัยวณิชกะครับสวัสดีครับอาจารย์ตามอาวุโสอาจารย์โก้สะดุ้งนิดนึงอาวุโสจะมาทางนู้นความจริงต้องเรียกอาจารย์โก้ก่อนอาจารย์โก้ก่อนแนะนำอาจารย์โก้ก่อนทำไมตามอาวุโสตามอาวุโสอาวุโสอาวุธอายุพี่ตู่นะครับเอาอย่างงี้คุณผู้ชมเรื่องของปืนก่อนก็คือเรื่องของนายหมิงเนี่ยผมเรียกว่าหมิงแล้วกันนะฮะมันเป็นเหตุการณ์ที่มันสะท้อนอะไรบางอย่าง ซึ่งก็ต้องไปสืบหาข้อเท็จจริงก่อนว่าสรุปสุดท้ายมันคือมีแรงจูงใจอะไรที่มีการสะสมอาวุธแบบนี้แต่มันเป็นสิ่งที่เราเคยพูดคุยกันในรายการมาก่อนนะครับบอกว่าเราก็จะต้องระวังเพราะมันมีคนหลั่งไหลเข้ามาในประเทศเราเยอะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นกรณีของอิหร่านกับสหรัฐใช่ไหมครับเราก็จะเห็นคนหลั่งไหลเข้ามาด้วยแล้วก็กังวลว่ามันจะมีการก่อเหตุในประเทศไทยหรือเปล่าซึ่งที่ผ่านมามันเคยมีประวัติถูกต้องไหมครับแต่ครั้งนี้เป็นคนจีนพี่ตู่มองประเด็นนี้ยังไงคือการที่พบตรเนี่ยท่านกรุณาบอกว่าในเจ้าเนี่ยเป็นคนชอบสะสมอาวุธในอดีตเราอาจจะเห็นคนชอบสะสมปืนเช่นดาบงาช้างบ้างอะไรบ้างก็พอที่จะอนุมานว่าก็ชอบสะสมครับแต่ที่เราไม่เคยเจอว่ามันชอบสะสมC4ด้วยมันประเภทไหนแต่ว่าผมอาจจะมองพบตรอีกอย่างหนึ่งก็ได้ว่ายังไงฮะ พูดเพื่อเบี่ยงเบนประเด็นไปอีกทางนะครับ
เพื่อจะดำเนินการสอบสวนสืบสวนเนี่ยคืออาวุธนั้นเนี่ยนะครับต้องดูว่าหนึ่งอะไรที่เป็นของในประเทศเช่นพบเบื้องต้นว่าปืนตำรวจที่มาจำนำแล้วก็อาวุธบางส่วนที่เป็นของกองทัพไทยด้วยทีนี้ส่วนไหนที่ไม่ใช่ของกองทัพไทยแล้วก็ใช้ที่กองทัพกัมพูชาโดยเฉพาะหน่วย BSQ ที่ว่านี้ก็ต้องแยกแยะเพราะว่ามันผิดธรรมชาติลักษณะมันไม่ใช่สะสมแต่เป็นลักษณะของการเตรียมการแต่เพียงแต่ว่าบ้านเมืองเราก็ถ้าเราพูดว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พบสิ่งนี้เนี่ยเพราะไอ้จำนวนที่ว่านี้เนี่ยนะครับก็น้องๆคลังแสงย่อมๆนะครับที่จะทำให้คนบาดเจ็บล้มตายร่วมร้อยได้นะครับกับปริมาณที่เห็นกันอยู่เนี่ยผมว่านี่นะครับทางการไทยฝ่ายความมั่นคงเนี่ยคุณจะพูดหน้าฉากอีกอย่างหนึ่งไม่มีปัญหานะครับบางทีก็พูดซ้ายเพื่อดำเนินการขวานะครับเพื่อที่จะกลบเรื่องราวเพราะว่าที่พบตรสรุปมันง่ายไปผมก็ยังมองท่านในแง่ดีอยู่นะว่าท่านต้องการจะเบี่ยงเบนประเด็นเพื่อดำเนินการสืบสวนสอบสวนแต่ข้อเท็จจริงอย่างไรนั้นเนี่ยนะครับรัฐจะต้องออกมาตรการป้องกันและต้องขยายผลเพราะไอ้ที่เตรียมตัวเตรียมการนั้นเนี่ยนะครับมันก่อเหตุหลายที่นะครับในที่เกิดเหตุการณ์ในโลกเนี่ยก็มีลักษณะแบบนี้นะครับนอกจากกรณีของไอ้ชาวจีนคนนี้แล้วเนี่ยยังมีคนอื่นอีกหรือไม่ผมว่าเป็นเรื่องที่ต้องกังวลใจและดูเบาไม่ได้เลยเราไม่ตื่นตระหนกเกินไปใช่ไหมฮะหมายถึงที่บอกว่าเราเบาไม่ได้คือหมายถึงว่าคืออย่างนี้นะครับเราดูเนี่ยไอ้นี่มันไม่ใช่สะสมคือนะครับคุณทินเนี่ยเอาระเบิดC4ไปสะสมให้คนชอบสะสมพระนะครับสะสมอะไรก็พอได้รับฟังสะสมปืนยังมีอยู่นะมีปืนมีปืนแต่สะสมแบบนี้มันสะสมC4อ่ะมันมีที่ไหนอ่ะแล้วก็ลักษณะการเตรียมพร้อมที่จะปฏิบัติการก่อนที่จะไปที่อาจารย์ก็หรือว่าพี่ๆตำรวจกำลังจะไม่อยากให้เราตื่นตระหนกเกินไปไม่อยากให้แบบเฮ้ยกระต่ายตื่นตูมแล้วก็เลยบอกมันเป็นการสะสมเพื่อให้เหตุการณ์มันเบาเราก็มองโลกในแง่ดีเพราะผมเข้าใจในหลากหลายภารกิจนะบางทีเนี่ยนะครับเอาช่วยไปทางซ้ายหน่อยนะครับเขาจะได้จัดการดำเนินการสืบสวนสอบสวนได้อย่างรายละเอียดผมก็คาดหวังว่าตำรวจไทยนะครับคงจะคิดแบบเดียวกับผมแต่ว่าถ้าพูดและไปทำจริงว่าเขาชอบสะสมก็ลาออกจากพบตรเถอะอาจารย์ก็สื่อสารทางการเมืองวันนี้ไม่รู้สื่อสารทางการเมืองหรือเปล่านะแต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นธงเหลืองให้อาจารย์หรือเปล่ามองเหตุการณ์เข้ามาในซุนหมิงเฉินเนี่ยซุนหมิงเฉินเป็นธงแดงครับธงแดงเลยมันสะท้อนอะไรมันสะท้อนความไม่มั่นคงของรัฐไทยมันสะท้อนความเทาของเจ้าหน้าที่รัฐคุณลองคิดดูเขาเข้ามาปี57เขาสามารถมีทะเบียนบ้านได้ที่เชียงดาวโดยที่ปลัดอำเภอนั้นจัดให้ 2,000 บาทปลัดอำเภอก็เป็นเจ้าหน้าที่รัฐใช่ไหมครับเขามาพบรักที่พัทยาเขามีทะเบียนบ้านที่คลองสามวาก็ทางฝ่ายราชการก็จัดให้ทั้งนั้นรวมไปถึงปืนที่ครอบครองปืนกล็อกได้มายังไงซื้อผ่านสวัสดิการของตำรวจครึ่งราคาปืน M4 ใช้ในกองทัพอเมริกันกองทัพนาโต้กองทัพไทยหาที่อื่นไม่ได้ซื้อที่ไหนก็ไม่ได้ได้มายังไงสารวัตรทหารเรือนะครับและอื่นๆอีกมากมายได้มาเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐส่วนเกี่ยวข้องโดยเสมอเพราะฉะนั้นย้อนมาที่คุณตู่พูดถึงพบตรบอกว่าเขาคนนั้นมีสะสมคลังแสงอาวุธสงครามไว้เพราะว่าชื่นชอบส่วนตัวแต่คุณวาสนานานุ่วมนักข่าวอาวุโสทุกคนรู้จักสายทหารออกมาพูดว่าเขาคนนั้นเป็นสแกมเมอร์เขาคนนั้นเป็นมือที่จัดการพวกมือสังหารให้กับพวกสแกมเมอร์ก็คือจ้างมือสังหารเอาไว้จัดการคนอื่นเพราะฉะนั้นสังคมไทยมี2ทางเลือกจะเลือกเชื่อคุณวาสนาหรือจะเลือกเชื่อผบตรผมว่าส่วนมากเลือกที่จะเชื่อคุณวาสนาเพราะอะไรเพราะเรื่องที่เล่าให้ฟังทั้งหมดเนี้ยมันสอให้เห็นว่าณตอนนี้ปัจจุบันนี้เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจอย่างมากนั่นก็คือสังคมไทยไม่สามารถที่จะไว้เนื้อเชื่อใจเจ้าหน้าที่รัฐหน่วยงานราชการได้บวกไปถึงนะครับที่ผมพูดถึงว่ามันสะท้อนความไม่มั่นคงมันสะท้อนความเน่าความเทาของเจ้าหน้าที่บวกไปถึงเรื่องชาวอิสราเอลโรงเรียนนอกระบบมาเฟียค้าอาวุธที่ถูกจับได้การซื้อขายที่ดินการลงทุนที่สมุยที่พังงานกว่า 67% ทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างนี้บวกไปถึงการสะสมคลังแสงอาวุธสงครามมันทำได้ยังไงมันไม่มีทางทำได้ถ้าไม่มีการต่อรอง
กันมาก่อนว่าให้ทำอย่างที่ผมเคยพูดในรายการนี้ ปัญหาของเราก็คือกฎหมายยืดหยุ่นต่อรองได้ เราจึงไร้ความมั่นคง อย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมให้ความเป็นธรรมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับท่านพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ท่านเป็นโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับคุณตู่ครับท่านบอกว่าจากการตรวจสอบพยานหลักฐานต่างๆ พบประวัติการแชทสนทนา ภาพการฝึกซ้อมฝึกใช้อาวุธ และการเริ่มมีการสะสมอาวุธมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมา ซึ่งหลักฐานทั้งหมดชี้ชัดว่าผู้ต้องหามีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายแก๊งสแกมเมอร์ในประเทศกัมพูชา โดยมูลเหตุจูงใจมาจากการเตรียมการเพื่อรับมือกับความขัดแย้งรุนแรงระหว่างกลุ่มแก๊งสแกมเมอร์ด้วยกันเอง ยืนยันนะครับไม่พบข้อบ่งชี้ว่าผู้ต้องหาจะนำอาวุธไปก่อเหตุทำร้ายประชาชนคนไทยแต่อย่างใด ขณะที่เพจดาว8แฉกก็ระบุว่านายซุนหมิงเฉินคนนี้นะครับเป็นแก๊งคอร์เซนเตอร์ระดับสั่งการ พบเส้นเงินโยงผู้เสียหายหลายคนในไทยนะฮะเนี่ยฮะแสดงว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยคือชี้เป้าไปแล้วว่าเนี่ยมันมีโครงข่ายสแกมเมอร์แล้วนะครับมันไม่ใช่เกี่ยวกับประเทศไทยแต่มันใช้ฐานเราสิครับอันเนี้ยแสดงว่าประเทศไทยกลายเป็นฐานนะฮะถ้าฟังอย่างนี้เท่ากับกลายเป็นฐานให้กับนายทุนเทาๆต่างๆมาใช้เป็นที่ปฏิบัติการเตรียมการในประเทศกัมพูชาก็ลองไปดูเนี่ยนะครับข้อมูลที่สอบสวนกลางณวันนี้ก็ตามในช่วงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลังจากเรานะครับหยุดรบกับกัมพูชาเนี่ยบรรดาแก๊งสแกมเมอร์ก็ไม่ได้หยุดมีคดีทุกวันนะครับคนไทยถูกหลอกทุกวันนะครับจนกระทั่งมีเหตุนี้เนี่ยครับทำให้เราคิดไปถึงตอนที่ระเบิดที่ท้าวสารมหาพรหมใช่ผมเล่าเกร็ดให้ฟังนิดแต่เรื่องราวมันผ่านมาแล้วมีโหนคนหนึ่งเนี่ยที่กับผมสนิทกันมากขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วกันครับโสรจะโสรจะนี่นะครับในช่วงเราขับเคลื่อนอะไรผมก็ถามความเสียหายจะได้ระมัดระวังจนกระทั่งมาถึงสัปดาห์นั้นก็บอกโสรจะก็บอกว่าสัปดาห์นี้จะมีเรื่องนะผมว่ามียังไงบอกใหญ่มากเอาอย่างนี้ดีกว่าพูดมาถึงขนาดนี้วันไหนผมก็เนี่ยครับเขาก็เล่าบรรดาหมู่มิตรฟังผมไม่พูดในที่สาธารณะแต่โสรจะก็ยังมีชีวิตอยู่เป๊ะเลยทุ่มหนึ่งนั่งฟังก็ตูมเดียวท้าวสารมหาพรหมผมนี่ขนลุกเลยแม่นขนาดนั้นเลยแม่นขนาดนั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าแต่ว่าความตายเนี่ยครับของคนที่ไปกราบไหว้ท้าวสารมหาพรหมเนี่ยแม้ว่าตัวท้าวสารมหาพรหมก็โดนระเบิดด้วยทำให้มันคิดเนี่ยนะครับการเตรียมการลักษณะอย่างนี้ว่าเอาละเขาเป็นแก๊งสแกมเมอร์แต่คุณต้องเตรียมอาวุธสงครามถึงขนาดนี้แก๊งสแกมเมอร์นั้นเนี่ยนะครับก็คือมีหน้าที่ในการหลอกลวงคนและขณะเดียวกันอาจจะใช้ข่มขวัญนะครับไอ้บรรดาแก๊งในกวนที่หลอกเข้าไปเนี่ยในการพูดหลอกคนในแต่ละชาติแต่ว่ามันไม่ต้องC4ไหมมันไม่ต้องอาวุธสงครามไหมแค่กล็อกกระบอกเดียวก็น่าจะขู่กันได้แล้วผมว่าเนี่ยนะครับก็ฝากท่านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าควรจะขยายผล ผมก็ยังมองว่าที่ผบ.ตร.พูดนั้นมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะครับก็รู้ว่าพูดออกมาแล้วคนจะด่านะเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นกลยุทธ์ก็ได้เรามองในแง่นี้เพราะนี่นะครับแต่ละเรื่องมันโยงใหญ่นะครับตั้งแต่ตำรวจกองทัพบกกองทัพเรือที่อาจารย์โก้ไล่อาวุธให้ฟังเนี่ยมันก็ต้องเห็นว่าในไทยมันก็มีปัญหาแล้วนะอันนี้น่าเป็นห่วงที่สุดนะตรงนี้คือน่ากังวลและถ้ามันเกิดเหตุเนี่ยเพราะอาวุธชนิดนี้สมมติไปวางที่เท้าสารมาพรหมอีกเหมือนก็ไม่ต่างกันนะครับจำนวนC4ที่มันมีกันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็ฝากฝ่ายความมั่นคงและในส่วนของรัฐบาลที่ดูแลเรื่องนี้มันต้องขยายผลเพียงแต่ว่าไม่ต้องกระเริกก็ได้เอาผลนะเอาผลที่จะเข้าไปจัดการได้คุณจะพูดเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาเนี่ยนะครับผมถือว่าเป็นการทำหน้าที่เป็นศิลปะการสืบสวนสอบสวนก็แล้วกันนะครับแต่ว่าเป้าหมายนั้นต้องขยายไปว่าอาวุธที่มาเหล่านี้มันกระจายไปที่ไหนอีกนะครับเพราะเป็นความที่ต้องคิดต้องเผื่อไว้นะครับเพราะว่าคนที่ไม่รู้อิโนอิเนในที่ชุมชนเนี่ยนะครับหนาแน่นใครเอากระเป๋าไปวางใบใครจะรู้ถูกนะครับเหมือนที่ท้าวสารมหาพรหมดูภาพย้อนหลังดูนะครับมันไม่ควรจะเกิดเหตุนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าก็ดูฝีมือตำรวจอย่าสรุปตามที่พูดนะครับเพราะว่าผมไม่เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นครับคุณผู้ชมครับจากการตรวจค้นบ้านพักของนายเหมิงคนนี้นะฮะหมิงขออภัยหมิง
ซุนหมิงเฉินนะซุนหมิงเฉินคนนี้เนี่ยพบอาวุธสงครามต่างๆจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธปืนเล็กยาว M16 จำนวน 2 กระบอกปืนสั้นกล็อกนะจำนวน 1 กระบอกกระสุนอีกนะฮะ 5.56 มิลลิเมตรนะฮะรวมกว่า 700 กว่านัดเกือบ 800 นัดเนี่ยนะครับแล้วก็มีกระสุนขนาด 9 มม. อีกจำนวนหนึ่งนะวัตถุระเบิดดินระเบิด C4 รวมน้ำหนักกว่า 4,832 กรัมก็คือประมาณเกือบ 5 กิโลเกือบ 5 กิโลนะครับแล้วบอกพบส่วนหนึ่งผูกติดกับเสื้อเกราะด้วยยังมีกับดักระเบิดสังหารบุคคลนะฮะ POMZ-2 ของรัสเซีย 4 ลูกระเบิดสังหารแบบขว้างจากหลายประเทศนะรวมทั้งหมด 6 ลูกยังมีเชื้อปะทุไฟฟ้าและชุดรีโมทรับส่งอีก 2 ชุดอุปกรณ์อื่นเสื้อเกราะกันกระสุน3 ตัวหน้ากากกันแก๊สพิษยังมีน้ำมันเบนซิน80 ลิตรฮะอันนี้มันสะสมกันขนาดนี้เลยเนาะอาจารย์ก็คราวนี้อย่างนี้นะครับการซื้อขายอาวุธอย่างที่อาจารย์โก้ได้เล่าไปนะครับคุณผู้ชมจริงๆพนักงานสอบสวนก็ไปสอบปากคำผู้ต้องหา5 คนนะครับมีนายคเชนซึ่งเป็นครูฝึกยิงปืนนะครับยังมีพันจ่าเอกใช่ไหมพันจ่าเอกเมธีเป็นฐานสังกัดกองทัพเรือนะแล้วก็จ่าบอยกองทัพเรือจ่าแหบอดีตข้าราชการกองทัพเรืออยู่หน้าจอนี้นะครับคุณผู้ชมครับและยังมีนายจำลองบัญชีม้าที่มีการโอนเงินเพื่อซื้อขายอันนี้คำถามคืออาจารย์โก้อาวุธสงครามเหล่านี้ถ้าหลุดออกมาจากช่องทางที่เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่รัฐที่บอกใบเมื่อสักครู่นี้นะครับอันนี้อาจจะเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งหรือเปล่าอาจารย์โก้มองว่า this is only the tip of the iceberg จริงๆข้างล่างมันอาจจะมากกว่านี้อีกหรือเปล่ามันโยงไปได้นะครับแต่ก่อนอื่นถ้ามันสะสมจริงนะครับผมจะเชื่อถ้านี่เป็นอเมริกาและนั่นเป็นคนอเมริกันเพราะคนอเมริกันจะชอบสะสมอาวุธสงครามแบบนี้มันจะเป็นพวกบ้าๆที่เชื่อว่าสักวันหนึ่งจะมีซอมบี้อพอลิคาลิปส์เพราะฉะนั้นต้องเตรียมพร้อมแต่ที่นี่ไม่ใช่อเมริกานี่ไม่ใช่คนอเมริกันนี่คือจีนเทานี่คือประเทศไทยนี่คือ tip of the iceberg จริงๆเพราะฉะนั้นเขาจึงมีการโยงไปถึง BHQ ของกัมพูชามันไม่ใช่บุคคลคนเดียวแน่นอนที่จะต้องมีอาวุธสงครามเยอะขนาดนี้เพราะฉะนั้นและถ้าโยงไปกับพวกสแกมเมอร์มันก็ make sense แต่ถ้าเราเข้าใจ BHQ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในเบรกอื่นก็ได้ BHQ ก็โยงกับสแกมเมอร์เหมือนกันโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอเนี่ยพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะ BHQ สแกมเมอร์อาจารย์โก้เดี๋ยวขยายความเพิ่มเติมในประเด็นนี้นะครับคุณผู้ชมครับและคุณตู่จตุพรในฐานะก็เคยคุ้นเคยกับคุณฮุนเซนนะฮะ BHQ มีข้อมูลอะไรมากน้อยแค่ไหนยังไงพักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป2แบรนด์ดังการันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณแดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคายและวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานีคัดสรรสินค้าตัวท็อปพร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือแชมป์เซียนขจัดคราบประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาดรีดง่ายไร้กลิ่นอับกลิ่นหอมถนอมใยผ้าไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่10 บาทหาซื้อได้ที่ CJ มอทุกสาขาใครว่าไก่ต้มน้ำปลาหาทานยากเพียงแค่นำเข้าไมโครเวฟรอไม่นานก็อร่อยพร้อมทานทันทีกับไก่ต้มน้ำปลาตราซุปเปอร์เอกผ่านกระบวนการต้มด้วยน้ำปลาเกรดคุณภาพอร่อยนุ่มเนื้อฉ่ำมาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติจัดจ้านสนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือส่งตรงจากสวนเพชรบุรีถึงบ้านคุณกับกล้วยหอมทองเกรดพรีเมียมระดับส่งออกมาตรฐาน GI ผลใหญ่เปลือกบางกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท Green Tech Tri Screenกลับกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับตรงไปเถียงนะฮะตอนนี้ยังพูดคุยกันอยู่นะฮะอาจารย์โก้อาจารย์วรนัยวัชรการนะครับแล้วก็คุณตู่จตุพรพรหมพันธ์นะครับอาจารย์โก้เล่าต่ออยากจะรู้เหลือเกินนะครับว่าสแกมเมอร์โยงกับ BHQ โยงกับสแกมเมอร์อะไรยังไงขยายความเพิ่มเติมครับโอเคจุดเริ่มต้นของ BHQ ก่อนนะครับ BHQ เนี่ยจุดกำเนิดก็คือปีคศ 1997
ก่อนหน้านั้นกัมพูชามี2นายกนะครับมีฮุนเซนกับมีเจ้านรดมรณฤทธิ์แต่ฮุนเซนนั้นปฏิวัติรัฐประหารเจ้านรดมรณฤทธิ์โดยใช้กองกำลังนี้ที่เรียกว่า BHQ ก็แปลว่า Bodyguard Headquarters ก็คือกองกำลังส่วนตัวของฮุนเซนทีนี้สื่อตะวันตกก็เขียนเกี่ยวกับ BHQ มากมายก่ายกองตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้และสิ่งที่เขาเขียนนั่นก็คือประการแรกเขาเรียกกลุ่มผู้บังคับบัญชาของ BHQ ว่า Dirty Dozens 12 สกปรกเหมือนหนังฮอลลีวูดสมัยเก่าสกปรกเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีทั้งเรื่องละเมิดสิทธิมนุษยชนมีทั้งเรื่องจับมาทารุณมีทั้งเรื่องบังคับหายตัวมีทั้งเรื่องซ้อมมีทั้งเรื่องต่างๆนานารวมไปถึงนักการเมืองฝ่ายค้านของกัมพูชาที่ถูกสังหารในประเทศไทยเมื่อปีที่แล้วถ้าจำข่าวกันได้เพราะฉะนั้นกองกำลังส่วนตัวของคุณเซนนั้นเนี่ยขึ้นชื่อลือชาทั่วโลกว่าโหดอย่างมากและอีกนั่นแหละสื่อตะวันตกนักวิชาการตะวันตกก็ทำวิจัยไว้เยอะว่า BHQ นี่แหละมันก็เกี่ยวโยงกับธุรกิจอุตสาหกรรมสแกมเมอร์ของกัมพูชาเพราะว่าตามที่ Wall Street Journal ได้รายงานนะครับ 40% ของ GDP ของกัมพูชาคือสแกมเมอร์และ Final Boss ของสแกมเมอร์ก็คือฮุนเซนและกองกำลัง BHQ ก็คือกองกำลังส่วนตัวของฮุนเซนเพราะฉะนั้นเขาก็มีหน้าที่นอกจากที่จะดูแลในประเทศว่าใครค้านใครไม่เห็นด้วยจับมาจัดการซะเขาก็ต้องดูแลอุตสาหกรรมสแกมเมอร์ด้วยและก็โยงมาถ้าชาวจีนคนนี้พูดชื่อจีนอีกทีเดี๋ยวผมพูดไม่ได้ซุนหมิงเฉินซุนไม่ใช่ซันนะฮะซุนหมิงเฉินใช่ไหมครับถ้าเขาเป็นพวกสแกมเมอร์จริงและณตอนนี้หลักฐานมันสอไปทางนั้นแน่นอนเขาก็จะต้องต่อโยงเกี่ยวโยงกับ BHQ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันพีระมิดอันเดียวกันและยอดพีระมิดก็คือฮุนเซนอันนี้เป็นวิเคราะห์สันนิษฐานหลักฐานออกมาขนาดไหนเราก็ว่ากันคุณตู่มองยังไง BHQ มันเกี่ยวมีสิทธิ์ไหมมีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับคืออย่างนี้คือผมมองว่าถ้าไอ้เจ้าหมิงเนี่ยมันทั้ง BHQ ตำรวจทหารบกทหารเรือของไทยด้วยเนี่ยไอ้นี่จะกลายเป็นมนุษย์ที่อันตรายมากคือหมายถึงว่าเป็นตัวเชื่อมกำลังของทั้งสองชาติในเรื่องที่ผิดกฎหมายทีนี้เรื่อง BHQ นั่นเนี่ยนะครับที่ทางอังเคิลเขาออกแบบไว้เนี่ยคือลูกชายฮุนมาเน็ตจบโรงเรียนนายร้อยเวทพอยต์เนี่ยแล้วก็ฮุนมานีเนี่ยเขาให้ไปดูแลกองทัพแห่งชาติแต่ว่าไอ้ BHQ เนี่ยเขาก็จะใช้มิตรร่วมรบนะครับที่ปลดปล่อยพนมเปญจากเขมรแดงเนี่ยมาทำหน้าที่แต่แน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับคนทั่วไปเข้าใจว่า BHQ นะครับจะเหนือกว่ากองทัพทุกประการแต่ว่าความที่เหนือชั้นของเขาก็กองทัพแห่งชาตินั้นเขาไม่ได้ปล่อยเบ็ดเสร็จเด็ดขาดให้ตระกูลของเตียบันเพราะว่าเอาฮุนมาเน็ตเข้าไปบริหารการจัดการก่อนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีและฮุนมานีก็ดูแลเรื่องปืนใหญ่แล้วก็วิวัฒนาการเติบโตกันตามลำดับครับทีนี้เนี่ยนะครับคือณขณะนี้เนี่ยกรณีของไอ้เจ้าหมิงเนี่ยซึ่งก็เป็นความที่น่ากลัวว่าในแต่ละกองทัพเนี่ยนะครับไม่ว่าในฝั่งไทยหรือฝั่งกัมพูชาเนี่ยมันมีนายทหารนะครับประเภทพันอย่างนี้กันอยู่ผมยกตัวอย่างว่าตอนเกิดเหตุการณ์ปล้นปืนที่ปีเหล็งที่จำเลยคนเดียวศาลก็ยกฟ้องกันเป็นเหตุความไม่สงบใน3 ชายแดนภาคใต้พอไปพิสูจน์ปืนที่หายเนี่ยนะครับไอ้ที่วางปืนมันมีหยักย่ายขึ้นแปลว่าปืนมันถูกเอาออกก่อนการปล้นเห็นไหมในกรณีนี้ก็เหมือนกันไม่งั้นเราก็จะไปวิตกกับ BHQ จนเกินเหตุนะครับเพราะว่าสงครามได้พิสูจน์การต่อสู้การรบกันมาแล้วทีนี้เนี่ยนะครับถ้าว่าคนที่เชื่อมกับ BHQ ได้แล้วล้วงไปอาวุธไปยังทหารของกองทัพเราได้เนี่ยเราอยู่ในสถานการณ์ที่มันเปราะบางมากนะคือผมไม่ได้สนใจ BHQ เท่าไหร่หรอกผมสนใจว่าในกองทัพเนี่ยอาวุธมันรั่วเหล่านี้ได้ยังไงคือแม้กระทั่งนะครับตำรวจไทยในยุคที่ต้องจำนำปืนแล้วก็ปืนจงกระทั่งปืนที่จำนำหลุดมาถึงไอ้เจ้าหมิงเนี่ยหรืออาจจะเป็นแค่ส่วนตัวคือร้อนเงินต้องการใช้เงินก็ขายอาวุธนะครับไอ้ปืนกระบอกนี้ก็ไม่ถึงขนาดว่าไม่ถึงขนาดแต่ว่าเพื่อมันสะท้อนให้เห็นว่าเราอยู่ในยุคตำรวจต้องจำนำปืนแล้วนะครับคนร้ายจำนำปืนนี่ไม่ว่าแต่ว่าอาวุธที่หลุดมาจากกองทัพเนี่ยผมว่าทางนะครับกองทัพเองก็ต้องหมั่นตรวจตราเช็คสต็อกนะครับเพราะว่าบทเรียนที่ปีเหล็งเนี่ยนะครับที่มันเป็นปัญหาทั้งปวงพอมาสะท้อนเคสนี้เนี่ยคือถ้ามันอาวุธมาจากกัมพูชาทั้งหมด
ไอ้นี่ไม่เป็นปัญหานะครับก็จะสรุปความกันได้ แต่นี่ของในเราก็มีนะครับแล้วก็บางอย่างก็สงสัยว่ามาได้อย่างไร ผมว่านี่นะครับไอ้พวกไอ้แก๊งสแกมเมอร์เนี่ยวันนี้เนี่ยครับมันต้องคิดอ่านว่ามันอาจจะใหญ่กว่าไอ้เรื่องไอ้สแกมเมอร์เรื่องหลอกลวงคนไอ้ทฤษฎีการก่อการร้ายเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้ว่ามันจะเป็นชนวนได้ตลอดผมยกตัวอย่างว่าสมมุติว่าต้องการให้รอบใหม่เนี่ยอาวุธเท่านี้เนี่ยก่อชนวนได้เลยเกิดฟาดเข้ามาใส่ทหารไทยเข้าเนี่ยนะครับก็เริ่มสงครามใหม่กันอีกรอบนะครับหรือยิงจากฝั่งไทยฟาดกัมพูชานุ่งก็ซัดกลับมาซัดกลับไปกลับมาเนี่ยอาวุธกันนี้นะครับนอกจากคิดวางแผนวินาศกรรมกันในเมืองแล้วเนี่ยยังเป็นชนวนก่อสงครามกันได้อีกสามารถจะเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามถูกต้องก็จำนวนขนาดนี้ซัดตุบปับวางระเบิดตูมตามเนี่ยนะครับซัดมาฝั่งไทยก็ซัดกลับซัดไปฝั่งกัมพูชาก็ซัดกลับยาวเลยคราวนี้ก็เหมือนเอามาอึกไปทาหัวของแพะมันเกิดคันแล้วก็ชนกันใหม่นะครับแต่ว่าอารมณ์คนเนี่ยมันคับแค้นกันอยู่แล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นสงครามรอบใหม่ก่อนที่ถึงเวลาจำเป็นผมก็วาดหวังกันว่าเนี่ยนะครับว่าสิ่งที่บตร.พูดผมไม่เชื่อคิดว่าเป็นลีลาก็แล้วกันนะครับแต่ว่าท่านอย่าคิดจริงๆขึ้นมานะแต่ว่าบทเรียนว่าอาวุธของกองทัพวันนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจฐานเรือฐานบกฐานอากาศผมว่าต้องตรวจตราเหมือนกันนะว่าเช็คสต็อกหน่อยต้องเช็คสต็อกหน่อยนะครับเพราะไม่ฉะนั้นปัญหามันหลุดมาได้ยังไงใช่นะครับแล้วจนกระทั่งไอ้ความไม่สงบใน3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ไหมเกิดจากการลักปืนไปขายเนี่ยและจนกระทั่งนี้นะครับวินิจฉัยเรื่องผิดเพราะว่าจำเลยคดีนี้ศาลก็ยกฟ้องนะครับแล้วจนกระทั่งกลายเป็นเหตุให้คนตายหลังจากนั้นหลายพันบาดเจ็บเป็นหมื่นหมดงบประมาณกว่า500,000 ล้านไหมการตัดสินใจจากชนวนจากเรื่องไม่เป็นเรื่องนำกระจายสู่ปัญหาใหญ่ในอนาคตก็ต้องหาข้อเท็จจริงให้เจอนะครับแต่เรื่องของ BHQ คุณผู้ชมครับสืบเนื่องจากว่าการขยายผลการจับกุมในหมิงคนนี้นะฮะตำรวจอยู่ระหว่างการขยายผลก็ไปพบสิ่งที่คาดว่าน่าจะมีความเชื่อมโยงกับBHQ ที่อารักขาตระกูลฮุนเซนนะฮะคุณผู้ชมครับของกัมพูชาล่าสุดฮะโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติของกัมพูชาพลโทชายกิมเคินออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาข้อดังกล่าวว่าบอกว่าไม่เป็นความจริงบอกว่าการเผยแพร่ข้อมูลเท็จนี้เป็นความพยายามที่จะมุ่งร้ายเพื่อทำลายชื่อเสียงของกัมพูชาและยังมีการเตือนด้วยนะฮะบอกว่าการเผยแพร่ข้อมูลดังกล่าวอาจเพิ่มความตึงเครียดและขยายความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาให้รุนแรงมากยิ่งขึ้นอีกด้วยฝั่งเขาพูดแบบนี้แล้วคุณผู้ชมครับบอกว่าเราเนี่ยถ้ามาบอกว่าเป็นทหารมาเกี่ยวข้องกับ BHQ เนี่ยคุณจะเพิ่มความตึงเครียดผมก็ถามกลับในฐานะสื่อฮะจากฝั่งของไทยเหมือนกันว่าทหารกัมพูชาจับตัวคนไทยอันนี้มันทำให้ความตึงเครียดมันเพิ่มขึ้นมากกว่าหรือไม่คุณผู้ชมใช่ไหมเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาฟังทั้งสองท่านนะครับสักครู่เดียวครับครบรอบ 5 ปีถกไม่เถียงแฟนรายการตัวจริงห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียมคุ้มสุดๆเพียง799 บาทคุณจะได้รับไอเทม4รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผมถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอุ้ยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติกเกอร์เซ็ตสุดกวนเอาไปแปะให้สะใจสั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยช้าหมดอดแน่นอนน้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจน้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อยแต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียวยามีในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไปน้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่งพี่คิดดีเราร้องเพลงไม่ได้แต่เรายังเต้นได้นี่นาและลำดับต่อไปขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับน้องฝันดีจะทำอะไรน่ะเธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอว้าวถึงจะร้องเพลงไม่ได้แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมพร้อมกับเพื่อนๆของเธอด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครองและที่สำคัญที่สุดเธอยังได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าอีกด้วยเมื่อแผ
ผนหนึ่งไม่สำเร็จ เราก็สร้างแผนใหม่ได้เสมอค่ะ อย่ายอมแพ้นะครับ สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต เครื่องปรับอากาศ Star Air ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมยังอยู่กับคุณตู่จตุพรและอาจารย์โก้อาจารย์วรนัยนะฮะอาจารย์โก้เอางี้ทางด้านของโฆษกนะฮะโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติของกัมพูชาก็ออกมาปฏิเสธว่าเฮ้ยไม่เกี่ยวข้องกับ BHQ นะนายหมิงคนเนี้ยอย่ามาพูดทำร้ายชื่อเสียงของกัมพูชาเตือนนะว่าการเผยแพร่ข้อมูลดังกล่าวอาจเพิ่มความตึงเครียดและขยายความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาให้มันรุนแรงมากยิ่งขึ้นอาจารย์โก้ได้ติดตามข่าวสารระหว่างไทยกับกัมพูชาถูกต้องไหมครับ ครับผม ที่ผ่านมานะครับคนที่ทำให้สถานการณ์มันแย่ลงตลอดเวลาคือฝั่งของกัมพูชานะเท่าที่เรารู้นะใช่ไหมหาเรื่องเราตลอดเวลาเนี่ยชายแดนเราไม่สงบก็เพราะเดี๋ยวคุณก็ยิงบ้างนะเดี๋ยวคุณก็หานู่นหาเนี่ยล่าสุดก็มาจับคนไทยอีกอาจารย์ก็มีความคิดเห็นในประเด็นนี้ยังไงครับเกี่ยวกับเรื่องของไอ้หมิงกับเจ้าหมิงกับ BHQ แล้วก็ที่เขาบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับ BHQ เขาก็พูดตามสคริปต์แต่คุณตินก็พูดถูกนะครับถ้าจะพูดถึงการเพิ่มความตึงเครียดระหว่าง2ประเทศการที่มีคนโยงในประเทศไทยโยงหมิงกับ BHQ มันเรื่องเล็กมากๆแต่เรื่องใหญ่มากๆก็คือการที่คนไทยนั้นโดนกองทัพกัมพูชาจับตัวไปเรื่องใหญ่ก็คือการที่กองทัพกัมพูชาณตอนนี้ที่เราคุยอยู่ตรงนี้ก็ยังยกทัพมาประชิดชายแดนมีรถถังมาประชิดชายแดนนั่นคือการเพิ่มความตึงเครียดอันแท้จริงเพราะฉะนั้นคำพูดของคุณกับการกระทำของคุณมันไม่สอดคล้องกันอันนี้คือภาพเข้าใจว่าใช่ไหมทีมงานเข้าใจว่านี่คือการฝึกกับ BHQ ป่ะภาพเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเขาปฏิเสธบอกว่าเนี่ยแล้วคุณอาจจะอะไรนะอาจจะเอาเสื้อมาใส่แล้วก็มาโยนความผิดว่ามันเป็นทหาร BHQ มาฝึกให้กับนายหมิงคนนี้นะฮะคุณผู้ชมนี่แบบเนี้ยฮะเนี่ยอันนี้คือสนามของเอกชนจากข้อมูลของท่านไตรรงค์ผิวพันธ์นะฮะท่านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติของไทยนะครับท่านก็บอกตรงนี้เป็นพื้นที่เอกชนอาจจะเป็นไปได้ที่เขาอาจจะมาฝึกรับจ้างฝึกก็ใช้พื้นที่ฝึกของเขาเองเดี๋ยวเอกชนของไทยนี่เราฝึกโยนคว้างระเบิดได้เลยเหรอคนนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นกัมพูชาป่ะคนที่ฝึกให้อยู่เนี่ยเป็นกัมพูชาแต่นี่ในประเทศไทยหรือเปล่าไม่อันนี้น่าจะกัมพูชาโอเคเอาละยังไงก็แล้วแต่คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปนะฮะว่าการเพิ่มความตึงเครียดนะฮะน่าจะมาจากเรื่องของฝั่งกัมพูชาเขาประชิดเรามากขึ้นรุกเรามากยิ่งขึ้นแล้วก็ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมจับตัวคนไทยครับวันที่25เมษายนที่ผ่านมามีชาวบ้านหายตัวไปครับคนนี้ชื่อว่าลุงโยดอายุ58ปีเป็นคนจังหวัดสุรินทร์หายตัวไปเพราะเขาออกไปหาของป่าบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาและถูกทหารกัมพูชาควบคุมตัวเป็นเวลากว่า16วันแล้วนะครับคุณผู้ชมอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาคดีข้อหาลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะฮะณจังหวัดอุดรมีชัยประเทศกัมพูชานี่เป็นภาพลุงโยดนะฮะคุณผู้ชมซึ่งที่ผ่านมาทหารไทยก็เคยเจอชาวกัมพูชาหลบหนีมาไทยนะครับแต่สิ่งที่ทหารไทยทำคืออะไรรู้ไหมฮะอย่าเข้ามากลับไปผลักกลับใช่ไหมผลักกลับแต่ทำไมกัมพูชาเนี่ยมาทำแบบเนี้ยคนไทยถ้าอย่างนี้มันจะไปยังไงต่อแล้วมันจะจบยังไงล่ะคุณตู่จตุพรเอา2เรื่องก่อนผมว่าถ้านะครับที่ใส่เสื้อทหารที่ฝึกให้กับไอ้เจ้าหมิงเนี่ยครับก็ถ้าเป็น BHQ ก็คงจะพ้นนะดูพุงก็มันก็ไม่สอดคล้องมั้งนะครับเอาแฟร์ก่อนเราคนไทยเนี่ยโอเคนะครับดูพุงมันก็ไม่ใช่นักรบนะครับน่าจะไม่น่าจะอยู่หน่วยรบละพุงมันอธิบายว่าพุงแบบนี้ไปรบลำบากแต่ว่านี่นะครับเรื่องการจับคนไทยนั้นเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดก็เป็นหน้าที่ของทางกองทัพที่ต้องไปเจรจาเพื่อจะเอาตัวกลับมาและรวมกระทั่งกระทรวงการต่างประเทศคือมันต้องมีมาตรการยื่นคำขาดกันเหมือนกันและขนาดเดียวกันนั้นเนี่ยนะครับคนไทยก็ต้องระมัดระวังในพื้นที่เนี่ยนะครับแม้ว่าพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะครับแม้ว่าอยู่ในแดนไทยเนี่ยแต่ว่าพื้นที่สุ่มเสี่ยงในระหว่างที่รอจังหวะกันอย่างนี้เนี่ยนะครับคือกัมพูชาก็รอเหตุเราก็ต่างฝ่ายต่างรอเหตุนะครับของการจะตะลุมบอลกันใหม่ในรอบที่3เนี่ยแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยนะครับในฐานะที่เขาเป็นคนไทยเนี่ยรัฐไทยต้องเอาตัวเขาออกมาโดยเร็วที่สุดนะครับมาตรการต่างๆควรจะเห็นความเข้มข้นนะครับอย่าให้เหมือนตอนที่ฝั่งพม่าจับลูกเรือไทยนะครับที่ว่าหลายวันคำว่าพรุ่งนี้และท้ายที่สุดนี่นะครับกว่าจะได้ปล่อยตัวก็เวลาเนิ่นนานนะครับเพราะฉะนั้นกรณีของ
ลุงโยดที่ว่านี้นะครับทางฝั่งไทยก็ต้องได้รับคำตอบที่ชัดเจนนะครับความจริงนั้นเนี่ยนะครับคนกัมพูชาที่ยังอยู่ในประเทศไทยก็ยังมีจำนวนพอสมควรอยู่นะครับยังมีคนไทยอยู่ฝั่งกัมพูชาก็แลกเปลี่ยนกันก็ได้ผมว่าลดปัญหากัมพูชาเนี่ยไม่มีเหตุนะครับเอาลุงโยดไปจะได้ประโยชน์อะไรคุณก็คืนมาเสียถ้าไม่อยากมีเรื่องอ่ะ เขาได้โยดไงเขาได้ลุงโยดไง ได้ลุงโยด ไม่ได้ประโยชน์ ไม่ได้ประโยชน์เอาลุงโยดคืนมา มันจะมีเรื่องกันเสียเปล่านะครับมิฉะนั้นต่างฝ่ายก็เอานั้นเข้มข้นเพราะนี่นะครับทั้งสองฝากก็มีต่างก็มีคนไทยกันนะครับคนไทยก็มีคนกัมพูชาก็มีฝั่งเรานะครับคนไทยก็มีฝั่งกัมพูชายังไม่หมดกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแค่คนหนึ่งคนนั้นอย่าให้มันเป็นชนวนโดยเร็วยกเว้นว่าอยากจะมีเรื่องกันนะแต่แบบนี้เท่ากับว่ามันเพิ่มความตึงเครียดมากกว่าที่ทางโฆษกบอกว่าเฮ้ยคุณมาปั่นข่าวว่านายหมิงมันเกี่ยวข้องกับ BHQ อันนี้มันหนักกว่านะคือปัญหาก็คือว่านี่นะครับถ้าเขาเข้ามาในราชอาณาจักรไทยนะครับหลักฐานพิกัดชัดเจนนะครับกองทัพไทยยืนยันว่ากองกำลังของกัมพูชาเข้ามาจับคนไทยในราชอาณาจักรไทยเนี่ยแสดงว่าต้องมีเรื่องนะกองทัพไทยต้องมีมาตรการอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดความมั่นคงจะปล่อยปละละเลยไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็พิสูจน์ให้ชัดว่าพิกัดว่าลุงโยดอยู่ในราชอาณาจักรไทยหรือกัมพูชาบังอาจเข้ามาจับพิสูจน์ให้สิ้นกระแสความนะครับคือผมว่าแต่ละเรื่องเนี่ยเราต้องสู้ทั้งเวทีโลกเวทีข้อเท็จจริงนะครับเพื่อที่จะรบใหม่และเราจะมีความชอบธรรมเพราะการรบผมเชื่อว่าหนีกันไม่ออกคุณตู่มองว่ายังไงก็ต้องมีรอบที่3ก็อารมณ์ค้างกันนะครับเหมือนครั้งที่1ก็มีครั้งที่2พอหยุดแบบไม่สิ้นกระแสความแต่คุยกันที่ฟิลิปปินส์แล้วนะท่านนายกรัฐมนตรีของเรากับนายกกัมพูชาคุยกันแล้วนะมันก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นนั่นมันโรงละครแห่งชาติฟิลิปปินส์เขาแสดงแห่งชาติเลยเขาแสดงกันทั้งนั้นไอ้ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ในมาโกสจูเนียร์เนี่ยนะครับท่วงทำนองนี่เขาดีกว่าอันวาฮิบราฮิมนะครับเพราะฉะนั้นทั้งสองฝ่ายนั้นทั้งคุณมาเน็ตและนายกอนุทินเนี่ยก็ต้องพูดมาตุรสวาจาแข่งขันกันพูดภาษาสวยๆสันติภาพดีๆภาษาดอกไม้เพราะนี่นะครับคนไทยเขาขัดใจโอเคคือผมก็พยายามอธิบายว่าถ้าอนุทินชาญวีรกุลคุณมาเน็ตยื่นจับมือเนี่ยสะบัดมือเลยผู้คนในไทยสุดยอดแต่เวทีโลกเราพังมันทำไม่ได้มาหรือแม้กระทั่งนี่นะครับการไปหักล้างว่านี่ครับเรื่องดินแดนไม่ได้จบด้วยสงครามถ้าอนุทินชาญวีรกุลเขาพูดเลือดต้องล้างด้วยเลือดมันต้องจบที่สงครามนะครับวุฒิภาวะของการนำมันไม่ได้นะครับนั่นเป็นเวทีแสดงนะครับไม่มีใครพูดจริงทุกคนแต่ละประเทศเรื่องจริงคือสิ่งที่เราเจออยู่ณตอนนี้ถูกต้องเรื่องจริงถ้าประกาศสงครามความมั่นคงของไทยก็ต้องประกาศไม่ใช่ไปประกาศที่ฟิลิปปินส์นะครับฟิลิปปินส์เขาเวทีให้แสดงสันติภาพก็ตีบทให้แตกนะครับมือเขาแบบจับไฟอยู่แล้วพร้อมสะบัดได้ตลอดเวลาถ้าจับแบบนี้มันแน่นเวลาเขาจับเวทีสันติภาพแบบนี้เวลาเวียงเวลาฟับมันง่ายยังไม่เข้าใจเขาต้องจับอย่างนี้ถ้าจับอย่างนี้มันจะหลุดยากมันจะหลุดยากโอเคพร้อมสะบัดได้ตลอดเวลาก็เขาให้แสดงบทสันติภาพก็เล่นบทสันติภาพไปสิของจริงนั่นก็คือต้องในประเทศไทยเนี่ยว่าจะประกาศสงครามหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นคือคนไทยมันอารมณ์ค้างมันโกรธมันแค้นเห็นไหมเพราะฉะนั้นขัดหูขัดตากันไปหมดถ้าเราจะเข้าใจวาจาและการกระทำของกัมพูชาเราต้องเข้าใจจุดประสงค์ก่อนจุดประสงค์สูงสุดก็คือการรักษาและการขยายอำนาจของตระกูลฮุนทีนี้อำนาจของตระกูลฮุนเนี่ยมันถูกค้ำจุนโดยธุรกิจอุตสาหกรรมสแกมเมอร์สซึ่งเป็น 40% ของ GDP ของประเทศและธุรกิจอุตสาหกรรมสแกมเมอร์สนั้นกุญแจสำคัญก็คือด่านไทยกัมพูชาด่านซึ่งปิดอยู่ด่านปิดอยู่หมายความว่ายังไง 1. ลักลอบค้ามนุษย์ลำบากขึ้น 2. คนไทยจะข้ามไปเล่นคาสิโนลำบากขึ้นและคาสิโนกับสแกมเมอร์สมันคนละเรื่องเดียวกันมันอยู่ตึกเดียวกัน 3. ตามรายงานข่าวมันทำให้ฐานสแกมเมอร์สเนี่ยจะต้องย้ายจากกัมพูชาเข้ามาอยู่ในไทยแสดงว่า GDP ของเขาจะกลายเป็น GDP ของเราและอื่นๆอีกมากมายเพราะฉะนั้นเพื่อที่จะค้ำจุนอำนาจของตระกูลฮุนส่วนหนึ่งก็คือจะต้องเปิดด่านทำยังไงก็ได้ให้เปิดด่านแต่ที่จะเปิดด่านยังไง 1. เจรจา1 ต่อ 1เราไม่คุยด้วยเราไม่เปิดด่าน 2. รบกันเขาแพ้เราไม่เปิดด่าน 3. ก็คือทำให้สถานการณ์มันตึงเครียดมากยิ่งขึ้นจนกระทั่งอาจจะปะทะกันอีกรอบหนึ่งด้วยเหตุผลที่ว่าจะดึงเรื่องนี้ไปเวทีโลกให้ได้
ให้มีคนที่ 3 หรือประเทศที่ 3 หรืออังคลอสมาตัดสิน หรือจะดึงบังคับให้นายกอนุทินฉีก MOU 43 เหมือน MOU 44 จะได้ไปอังคลอสทุกสิ่งทุกอย่างเกมของกัมพูชาเหลือแค่หมากตัวเดียวไปเวทีโลกให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนบนโลกใบนี้ เพราะว่าเขาเชื่อว่าเขามีไพ่เหนือกว่าบนเวทีโลกไพ่เหนือกว่าจริงไม่จริงนั่นอีกประเด็นหนึ่งแต่เขาเชื่อว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นทุกวาจาทุกการกระทำก็คือสร้างสถานการณ์บังคับให้ไปเวทีโลกให้ได้มันคือทางเดียวของเขาแล้วใช่ไหมมันคือทางเดียวของเขาเวทีโลกอย่างเดียวรบก็แพ้คุยเราก็ไม่คุยตอนนี้เรื่องอ่าวไทยเขาสามารถไปเวทีโลกแล้วไปอังกฤษแล้วตอนนี้แค่เรื่องบนบทเขาก็อยากจะไปเหมือนกันวิธีเดียวถ้าเรารู้อย่างนี้เราก็ต้องไม่ไปหรือยังไงเราจะไม่ไปยังไงเราก็จะไปแล้วไงอังคลอส MOU 44เราฉีกไปแล้ว43ก็คือเราก็สามารถที่จะดึงเกมไม่สนไม่แคร์ไม่อะไรก็ได้ไม่ไปแต่นั่นคือเกมของเขาก็คือว่าจะต้องสร้างสถานการณ์ไปเวทีโลกให้ได้โอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้ไปที่ออนไลน์ของเรานะครับเทโรดิจิทัลใน YouTube นะฮะ Facebook ถกไม่เถียงเดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อในออนไลน์นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เขมรเขาส่งหน่วยจรยุทธ์เข้ามาในไทยแล้วนะครับมีรายงานว่าทางฐานกัมพูชาเริ่มปรับเปลี่ยนรูปแบบการเคลื่อนกำลังพลใหม่จากการตรึงกำลังแบบเดิมมาใช้หน่วยเล็กๆหรือหน่วยจรยุทธ์ที่คล่องตัวสูงเพื่อบุกเจาะเส้นทางใหม่ในไทยติดตามในออนไลน์ทีวีครับขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับสิ่งที่ใช่ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้นเลือกสิ่งที่มันเขินอ่ะไม่ใช่ติ๊กต็อกของตัวเองนะอยู่ดีๆจะมาถือวิสาสะแต่ไม่รู้จะพูดอะไรตอนนี้เอายาหม่องมาดีจะขายให้ตอนนี้สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับจูเนียร์นี่เป็นลูกศิษย์เก่าใช่ไหมที่ธรรมศาสตร์ได้เกรดอะไรนะครับA ครับได้เกรด A ใช่อาจารย์ได้ตอนนี้ก็ได้ดิบได้ดีมาทำงานกับคุณทินใช่ ทำไมต้องมีใช่ด้วยใช่ครับได้ดิบได้ดีครับเลิศเลยครับอาจารย์แล้วเรียนกับอาจารย์โก้เป็นยังไงขอ3 คำสนุกมากนี่เลยอีก2เอาตอนนี้เราคนละแบบใช่ไหมสนุกมากเลยครับเป็นเหมือนกัมพูชานี่พูดอีกแบบหนึ่งแล้วก็มาอีกแบบหนึ่งเป็นเหมือนทรัมป์ครับเป็นเหมือนทรัมป์ต้องอวยหนูครับเรียนกับอาจารย์โก้สนุกมากทำงานกับคุณทินขอ3 คำยากเลยยากละสิเพิ่มเงินหน่อยขอทีนี่เป็นการถือว่าเป็นการยึดอำนาจแบบนี้ให้รู้ว่าใครเป็นใครเจ้านายไปลูกน้องตั้งยูเนียนเลยเนี่ยโอ้ยเฮ้ยยังไงพร้อมนะยังเหรอโอเคพี่น้องกลับเข้ามาเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยทำหมวดเลยเนาะโอเคครับพี่น้อง
มาพร้อมไหมครับ5 4 3 2กลับเข้ามาคุณผู้ชมครับชมไปถึงในช่วงของออนไลน์นะฮะคุณผู้ชมครับยังอยู่กับคุณตูจตุพรพรหมพันธ์นะครับแกนนำคณะหลอมรวมประชาชนนะฮะอาจารย์โก้อาจารย์วรนัยวณิชกะนะครับอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วิชาการสื่อสารทางการเมืองนะครับก็มาสื่อสารทางการเมืองกันให้คุณผู้ชมได้รับทราบด้วย อาจารย์พิเศษต้องใหญ่กว่าอาจารย์ธรรมดา อ๋อใช่ใส่ถุงงอกด้วยอาจารย์พิเศษ ใหญ่กว่าไม่ใหญ่กว่าไม่รู้แต่เงินน้อยกว่า ที่เราวิเคราะห์กันอยู่ประเด็นที่เราถกกันวันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับก็สืบเนื่องมาจากกรณีไม่ว่าจะเป็นของกัมพูชานะฮะที่ตอนนี้เขาก็มีความเคลื่อนไหวทางชายแดนของเรานะครับแล้วมีการจับตัวคนไทยไปนะฮะทั้งที่ก่อนหน้านี้ถ้าเป็นชาวกัมพูชาที่อาจจะลุกล้ำเข้ามาเป็นชาวบ้านเนี่ยเผลอเลอเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยทหารไทยก็มักจะผลักดันออกไปไม่มีความจำเป็นจะต้องไปจับตัวเขามาเลยถูกต้องไหมฮะก็ผลักดันกลับไปคุณมาแล้วคุณเลยมากูก็กลับไปแต่ในกรณีนี้เขาจับเราไปเหตุผลมันคืออะไรเขาต้องการสร้างความตึงเครียดยกระดับความตึงเครียดที่ชายแดนใช่หรือไม่อย่างที่อาจารย์โก้กำลังวิเคราะห์อยู่เพื่อที่จะอะไรฮะกดดันไปเรื่อยให้มันตึงเครียดไปเรื่อยสุดท้ายไปเวทีโลกดึงยังไงก็ได้ให้เราไปเวทีโลกแล้วให้มีบุคคลที่3เข้ามาเจรจาเพราะสุดท้ายเนี่ยเจรจากัน2ประเทศเนี่ยเราไม่ยอมอยู่แล้วครับเราไม่ยอมความหมายคือเราจะไม่ยอมเสียผลประโยชน์ของประเทศผลประโยชน์ของประเทศของเราเป็นหลักอยู่แล้วถูกต้องไหมครับถูกต้องครับแล้วสิ่งที่เขาต้องการนะมันไม่ใช่ประโยชน์ของเรามันไม่ประโยชน์ของเขาถูกต้องไหมแล้วเรื่องอะไรเราต้องให้เขาในสิ่งที่เขาควรอยากจะได้มันก็เลยเป็นอีกทฤษฎีหนึ่งที่อาจารย์โก้บอกว่าเป็นไปได้ไหมเขากำลังจะกดดันเพื่อจะให้ยกระดับเพื่อที่จะให้สุดท้ายไปเวทีโลกยกตัวอย่างนะครับเรื่องอ่าวไทยเนี่ยเรื่องเกาะกูดเนี่ยการที่จะไปอังคลอสเนี่ยให้อังคลอสมาเป็นตัวกลางคืออังคลอสนี่ไม่ได้มีอำนาจที่จะบอกว่าโอเคอันนี้เป็นของไทยหรืออันนี้เป็นของกัมพูชาแต่อำนาจที่เขามีก็คือเจรจาเพื่อที่จะแบ่งเป็นโซนคุณทำหากินโซนนี้คุณทำหากินโซนนั้นทีนี้ด้วยความตัวเป็นกลางนะครับควรไว้ตัวเป็นกลางเขาไม่มีทางที่จะแบ่งให้ฝั่งใดฝั่ง 100% อยู่แล้วมันก็จะต้องแบ่งครึ่งก็ครึ่งตรงนั้นแหละกัมพูชาก็จะได้ส่วนหนึ่งไปและนี่คือสิ่งที่ไทยไม่ต้องการแต่สิ่งที่กัมพูชาต้องการเขาไม่ได้หมดแต่เขาอยากจะได้สักส่วนหนึ่งก็เลยยอมไปอังคลอสอยากไปอังคลอสซึ่งไปแล้วก็กำลังจะไปนั่นคือก้าวต่อไปเพราะ44เรายกเลิกกันใน MOU ใช่นั่นคือก้าวต่อไปทางไทยเรายกเลิกไปแล้วถ้าเราจะไปเราก็ต้องไปหรือไม่เราก็นั่งเฉยๆนี่แหละกูไม่ไปกูไม่สนโอเคนี่คือกรณีของ MOU 44นะครับแต่ที่ผมกำลังจะพูดอยู่ว่าทางชายแดนไทยกัมพูชาเขาไม่หยุดนิ่งนะครับเขาก็พยายามที่จะกดดันเราไปเรื่อยๆนะครับหลากหลายประเด็นนะฮะแล้วก็ล่าสุดอย่างที่เป็นข่าวใหญ่ก็คือนายคนจีนคนนี้นะฮะนายซุนหมิงเฉินเนี่ยนะครับที่โดนจับเนื่องจากว่าโอ้โหมีการสะสมเขาชื่นชอบในการสะสมอาวุธนะครับถ้าเป็นปืนเป็นอะไรถ้าเป็นสหรัฐอเมริกาเราจะเห็นว่าคนสะสมปืนบางคนนี่มี3 40 50กระบอกเมืองไทยก็มีนะคนที่สะสมปืนอ่ะถูกต้องไหมครับแต่นี่สะสมระเบิดครับC4 ก็เลยสงสัยว่าทำไมต้องสะสมระเบิดเนี่ยเกือบ5 กิโลกรัมเลยนะฮะสำหรับพวกคือถ้าเป็นชายสีมีเกี้ยวก็บ้าไปอย่างมันโฟคนละอย่างมันคนละโฟมันเลยทำให้สงสัยว่าตกลงคนนี้เขามาทำอะไรกันแน่ว่านี่คุยกันนอกรอบตอนที่ไปเข้าห้องน้ำกับพี่ตู่เนี่ยเดินกลับมาบอกให้พี่ตู่ไอ้หมิงคนนี้มันน่าสนมันต้องหาต้นตอให้ได้ว่าตกลงมันทำอะไรกันแน่เนี่ยเราไม่ได้ความจริงเราไม่ได้ข้อเท็จจริงนะตอนนี้เนาะพี่ตู่ต้องใช้เวลาให้ตำรวจในการไปหาว่าเขาทำอะไรเนี่ยเยอะแยะขนาดนี้เขาทำอะไรเนี่ยคือทางการไทยเนี่ยต้องคุยกับทางการจีนเพราะคนเหล่านี้เนี่ยนะครับประวัติเรื่องราวต่างๆของจีนเนี่ยน่าจะมีรายละเอียดมากกว่าทางการไทยและรวมกระทั่งว่าถ้าคนที่เคยมีพฤติกรรมที่หลบหนีคดีจากแผ่นดินใหญ่มาเนี่ยก็มีจำนวนมากพวกเทาๆทั้งหลายเนี่ยนะครับว่าเขาเกี่ยวข้องกับกระบวนการไหนบ้างเนี่ยผมว่านี่เป็นเรื่องที่จะต้องตรวจสอบแล้วอย่างที่ผมบอกประเมินต่ำกันไม่ได้นะครับเพราะว่าทุกอย่างมันผิดปกติกันแทบทั้งหมดอย่างนี้นะข้อมูลเพิ่มเติมนะครับคุณผู้ชมครับนายหมิงเฉินคนนี้นะครับเข้ามาในประเทศไทยครั้งแรกในปี 2020 นะฮะเดี๋ยวก่อนนะปี57ไม่ใช่เหรอทีมงานปี57ใช่ไหมปี57 2557เข้ามาครั้งแรกตอนนั้นน่าจะเข้ามาอายุแค่18เองมั้งเพราะตอนนี้เขา30ใช่ไหมโดยประมาณนั้นเนาะตอนนั้นเขาประมาณ10 กว่าขวบอะเข้ามาครั้งแรกแล้วก็เงียบหายไปเลยหายจากจอเรดาร์จนมารู้อีกทีนึงคือเข้าปี 2565ใช่ไหมฮะถ้าตามข่าวนี้นะครับคุณผู้ชมครับและก็ล่าสุดมีการเดินทางเข้าประเทศไทยวันที่27 มกราคม
ปีนี้เองนะครับ ด้วยวีซ่า Re-entry ซึ่งเชื่อมโยงกับวีซ่าระยะยาวที่พำนักได้ถึง 5 ปี ความหมายพวก Elite ใช่ไหม Thailand Elite ถ้าผมจำไม่ผิดนะ Thailand Elite เนี่ย 5 ปีก็จ่าย 650,000 บาท ใช่ไหม ได้ ฮะ 5 ปี คุณสามารถ ถูก ที่จะจ่ายตังค์กี่แสนหรือถ้าสมมติอยากจะให้ 20 ปีก็จ่ายเป็นล้าน 20 ปีก็จ่าย 5 ล้านถ้าจำไม่ผิด ประมาณนี้ ครับผม คุณสามารถที่จะเข้าออกได้เลย ครับผม ใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยเป็นวีซ่าแบบนี้นะครับ ซึ่งเขาอะมีวีซ่าแบบนี้อยู่นะครับ แต่เป็นระยะ 5 ปี ก็คือ 600,000 กว่าบาทที่อาจารย์โก้พูดนะครับ ที่สำคัญนะฮะนายหมิงคนนี้เนี่ยมีพาสปอร์ต 2 สัญชาติก็คือจีนกับกัมพูชา และมีบัตรสีชมพูด้วย คือบัตรสีชมพูก็เป็นของไทย ใช่ครับบัตรสีนี่เนี่ยใช่ไหมฮะเป็นบัตรประจำตัวซึ่งไม่มีสัญชาติไทย เป็นคนบัตรของคนต่างด้าว มีชื่ออยู่ในกทมนะฮะย้ายมาจากอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เมื่อปลายปี 2565 แต่จริงๆเนี่ยพอเข้าไปขุดจริงๆเนี่ยเขาย้ายกลับไปมาระหว่างคลองสามวา คลองสามวากับเชียงดาว เชียงดาวเนี่ย2-3 รอบเลยนะ คือมีพิรุธเยอะมาก มีพิรุธแล้วก็มีการขอใบบัตรชมพูเนี่ยทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกันเฮ้ย และเข้าออกประเทศของเรานะครับ 50 กว่าครั้ง ไปมาเลบ้างไปสิงคโปร์บ้างไปเกาหลีใต้บ้างไปอินโดบ้างเข้าออกตลอดเวลาและที่สำคัญก็คือว่ามีบัญชีธนาคารหลายบัญชี แต่ผมรู้เพียงแค่บัญชีเดียวนะครับจากธนาคารอันหนึ่งเม็ดเงินนะครับระหว่างปี 65 ถึงปี 69 เนี่ยเข้าประมาณ 40 กว่าล้านออกประมาณ 40 กว่าล้านคำถามก็คือว่าเอามาจากไหนแล้วมันไปไหน บวกกับคลังแสงอาวุธสงครามบวกกับสิ่งอื่นๆมันพิรุธเยอะเกินไปมากกว่าการสะสมเพราะว่าชื่นชอบส่วนตัวคือต้องสงสัยเรื่องการก่อการร้ายเลยแหละคือการก่อการร้ายในประเทศเราเนี่ยมักจะเอาไว้ใช้กับผู้ชุมนุมของแต่ละฝ่ายนะแต่ว่าพฤติกรรมพฤติการการเตรียมการลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันถึงขั้นการก่อการร้ายนะแต่ว่าผมก็หวังว่าทางการไทยเนี่ยจะได้ข้อมูลครบถ้วนจากทางการจีนเพราะว่าเป็นบุคคลลักษณะพิเศษการเดินทางทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่เป็นคนทั่วไปนะครับแต่ว่าจะก่อเหตุอย่างไรที่ไหนเนี่ยมันมากกว่ากับคำว่าสแกมเมอร์เพราะอาวุธขนาดนี้เนี่ยไม่จำเป็นจะสแกมเมอร์มันไม่จำเป็นแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยครับเรื่องราวต่างๆของไอ้นายคนนี้เนี่ยผมว่าน่าสนใจคือการขยายผลว่าในประเทศไทยเขาเชื่อมกับใครนะครับในแต่ละประเทศเนี่ยเขาเชื่อมกับใครผมว่าเนี่ยครับทางนี่นะครับฝ่ายความมั่นคงจะต้องตรวจสอบอย่างชัดเจนจะได้รับมือกันถูกนะเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะมีอีกกี่คนในลักษณะแบบเนี้ยแล้วที่มันน่ากังวลนะครับคุณผู้ชมครับก็คือเรื่องของเจ้าหน้าที่รัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยฮะการออกบัตรสีชมพูเองก็ดีใบสีชมพูออกได้ยังไงใช่ไหมฮะแล้วก็ปืนที่เอามาจากทหารแล้วเป็นทหารไทยกองทัพเรือเนี่ยไปขายให้เขาเฮ้ยอันนี้มันน่ากลัวหมดเลยนะคือผมว่าเนี่ยนะครับการลงโทษลงทันเนี่ยนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่เรื่องการทำบัตรสีชมพูบัตรประชาชนหรือแม้กระทั่งการเอาอาวุธมาเนี่ยผมว่าเนี่ยครับกฎหมายเนี่ยมันต้องเข้มและต้องลงโทษสถานหนักเพราะว่านำพาให้คนไทยที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่สุจริตชนทั้งหลายเนี่ยเขาต้องระมัดระวังตัวและเดือดร้อนไอ้นี่เนี่ยนะครับถ้ามันไม่มีเหตุรถคว่ำเนี่ยแล้วไปเกิดเหตุเนี่ยนะครับความเสียหายมันจะขนาดไหนถูกฮะคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยคุณอนุทินชาญวีรกูลนะท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีการโอนสัญชาติด้วยนะฮะคือโอนสัญชาติอย่างนี้คือนายคนเนี้ยนายหมิงเฉินนะฮะเขามีบัตรสีชมพูใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นน่ะเริ่มมีกระแสข่าวว่านายหมิงเฉินคนเนี้ยมีบัตรประชาชนไทยด้วยพร้อมเลข13 หลักโดยเพจเพื่อนตำรวจได้มีการเผยแพร่ภาพบัตรประชาชนของชายคนหนึ่งนะซึ่งชื่อเนี่ยไม่ใช่หมิงเฉินนะฮะไม่ใช่หมิงเฉินนะคุณผู้ชมครับแต่เป็นเฉิงเจ้าอูเนี่ยพร้อมระบุข้อความว่าไม่ใช่เฉพาะหนุ่มจีนเจ้าของคลังแสงที่มีเลขบัตรประชาชนมีชื่อในทะเบียนบ้านเข้าออกไทยบ่อยบิ๊กต่ายสนใจตรวจสอบบุคคลนี้ไหมครับชื่อจีนมีเลข13 หลักมีชื่อในทะเบียนบ้านด้วยนะโพสต์นี้เลยคุณผู้ชมครับปรากฏว่าจากการตรวจสอบครับก็พบว่านายเฉิงเจ้าหูนี่นะฮะได้สัญชาติไทยมาอย่างถูกต้องตั้งแต่ปี 2551 โดยเป็นการได้สัญชาติตามบิดานะฮะคุณผู้ชมโอเคนะอันนี้ชัดเจนจะได้เคลียร์ให้เขานะครับแต่กรณีของนายหมิงเฉินที่ถือพาสปอร์ตสัญชาติจีนสัญชาติกัมพูชาแถมยังมีบัตรสีชมพูด้วยเนี่ยมันสะท้อนถึงช่องโหว่ของภาครัฐใช่หรือไม่พี่ตู่อันนี้มันน่ากลัวตรงนี้ไงคือคดีนี้เนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยมันเกิดขึ้นลักษณะซ้ำซากบ่อยมากนะ
นะครับโดยเฉพาะเขตพื้นที่ภาคเหนือนะครับไม่ว่าเชียงใหม่เชียงรายเชียงใหม่นี่ก็จะหนักหน่อยนะครับทีนี้ตั้งแต่ระดับปลัดอำเภอก็ไล่ออกปลดออกแต่มาตรการที่จะต้องสร้างความหวาดกลัวหรือแม้กระทั่งการคัดเลือกคนที่จะไปทำหน้าที่ไม่ว่าปลัดอำเภอนายอำเภอรวมกระทั่งผู้ว่าราชการจังหวัดและคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยมันต้องมีการเข้มงวดในการเลือกคนแล้วเพราะมันสุ่มเสี่ยงไงเพราะว่าถ้าการออกเนี่ยนะครับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับมันนำพาสู่ความเสียหายความจริงไม่ได้เคสนี้แค่เดียวนะเราไปดูข่าวในอดีตเราไปกดเลยนะครับเป็นพันๆมาแล้วนะครับต่างกรรมต่างวาระกันมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็ยังมองว่าเนี่ยกระทรวงมหาดไทยฐานะที่นายกท่านไปควบอยู่ด้วยเนี่ยนะครับผมว่าต้องคุยกับปลัดกระทรวงต้องออกแบบเสียใหม่นะบางทีก็ต้องรื้อนะเพราะว่าเป็นจังหวัดที่ละเอียดอ่อนผลประโยชน์สูงนะครับถ้าคนที่จิตใจไม่แข็งพอเนี่ยนะครับมันจะนำความเลวร้ายเข้าสู่ประเทศนะครับก็เห็นว่าผ่านช่องทางเดิมๆอำเภอเดิมกล้ารื้อหรือเปล่าคุณตู่คำถามอยู่ตรงนี้ได้ฟังท่านนายกนิดนึงไหมฮะกับกรณีการโอนสัญชาตินะฮะท่านนายกพูดไปเมื่อวานนี้พูดว่าอย่างไรฟังครับตอนนี้ความมั่นคงนะคะถูกมองว่าหลักหลวงนะคะทั้งกระทรวงมหาดไทยด้วยเรื่องการออกทะเบียนราษฎรให้กับคนจีนนะคะคือการสวมสิทธิ์ตอนนี้การออกทะเบียนราษฎรการโอนสัญชาติการอะไรทุกอย่างตอนนี้เข้มข้นมาก ตั้งแต่กรณีที่เป็นประเด็นขึ้นมาอย่าไปเอ่ยชื่อนะแล้วก็เคารพในความเป็นสิทธิส่วนบุคคลก็เท่าที่ทราบว่ายังไม่ได้มีการให้สัญชาติอะไรใครแต่อย่างที่เรียนนะครับว่าอย่าเอาปลาเน่าตัวเดียวไปแล้วก็ไปติเรือทั้งโกลนอย่างนี้ไม่ได้นะจำเป็นต้องสังคายนาใหม่ไหมคะเพราะว่าก็แบบไม่หรอกครับมันกฎระเบียบดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราก็ต้องอย่าให้คนที่มันมีปัญหานะครับทำผิดกฎหมายมีประวัติไม่ดีเข้ามาในสารระบบเท่านั้นเองเราก็อย่าแกล้งเซอร์เท่านั้นนะครับมันไม่มีทางหลุดรอดพ้นกระบวนการตรวจสอบหรือว่าพิจารณาของราชการไปได้หรอกครับถ้าหลุดไปก็แกล้งนั่นแหละครับเราก็ว่าไปใครทำผิดก็ใช้กระบวนการทางกฎหมายดำเนินการไปอาจารย์ก็ที่คุณตู่บอกไงถือโอกาสตรงเนี้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ใช้จังหวะนี้แหละในการรื้อซะถ้าจะต้องรื้อโครงสร้างหรืออะไรก็รื้อไปจะได้ไม่ต้องเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีกคำถามคือกล้ารื้อหรือเปล่าอาจารย์โก้มองไงไม่กล้าครับ คือจับคำพูดของนายกเมื่อกี้นะครับมีคำว่าปลาเน่าตัวเดียวมีคำว่าแกล้งซื่อแกล้งเซอร์อะไรก็ว่าไปนะครับแต่คือเราจำคนที่ชื่อกกอานได้หรือไม่กกอานมีสัญชาติไทยหรือเปล่าสัญชาติไทยนะทำจำไม่ได้กกอานใช่ไหมกกอานเราจำคนที่ชื่อตู้ห่าวได้หรือไม่จำได้ครับมีสัญชาติไทยหรือเปล่าสัญชาติไทยไหมตู้ห่าวก็ชื่อไทยชัดๆมันไม่มีปลาเน่าตัวเดียวนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นกระบวนการมันเป็นกระบวนการหมดและถ้าคุณดูพฤติกรรมของหมิงนะครับออกเข้าตลอดเวลาไปประเทศนู้นประเทศนี้ประเทศนั้นเกี่ยวโยงกับสแกมเมอร์เกี่ยวโยงกับ BHQ เกี่ยวโยงกับฮุนเซนทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยถ้าเราวางวาดผังนะครับมันก็คือ international cartel เหมือนคาร์เทลเม็กซิโกเหมือนคาร์เทลโคลัมเบียเพียงแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ยาเสพติดอันนี้เป็นสแกมเมอร์อันนี้เป็นคาสิโนตรงนั้นยาเสพติดแต่คือ organization แผนผังวิธีการทำงานมันเหมือนกันหมดองค์กรอาชญากรรมเหมือนกันหมดและเข้ามาฝังตัวในแต่ละประเทศโดยมันจะต้องมีเจ้าหน้าที่ของประเทศที่เป็นโฮสต์เกี่ยวข้องอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันไม่มีปลาเน่าตัวเดียวเพราะฉะนั้นมันถึงมีหมิงซุนหมิงเฉินพูดชื่อไม่ค่อยได้อยู่ดีซุนหมิงนั่นแหละและก็ก๊กอานและก็ตู้ห่าวและก็เชื่อสิมีประชาชนคนไทยกี่คนที่คิดว่ามีเพียงแค่3คนนี้มันไม่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นกลับมาที่ต้องรื้อโครงสร้างถูกต้องแต่จะรื้อหรือไม่ทุกคนมีคำตอบว่าจะรื้อหรือไม่เพราะถ้าจะรื้อเนี่ยมันกระทบโครงสร้างราชการทั้งโครงสร้างราชการที่ค้ำจุนโครงสร้างการเมืองโครงสร้างการเมืองที่ค้ำจุนโครงสร้างในทุนและนี่คือระบอบประถมของประเทศไทยคำถามคือจะรื้อหรือไม่คำตอบคือรื้อแต่ไม่ใช่กลุ่มคนกลุ่มนี้ต้องเป็นกลุ่มคนกลุ่มอื่นแล้ววันนี้เนี่ยเราพูดถึงชื่อจีนทั้งนั้นเนาะแล้วใครจะไปรู้วันข้างหน้าอาจจะมีชื่อที่ไม่ใช่ชื่อภาษาจีนนะชื่อผมชื่ออิสราเอลก็มีอาจจะมีชื่อภาษาอิสราเอลก็มีชื่อฝรั่งเศสก็มีชื่อโรมันก็มีชื่อรัสเซีย
ชื่อ ผมอยู่ในวงการชาวต่างชาติผมรู้ คือ เชิญ คือ นะครับ คนที่มีสถานะที่จะได้สัญชาติไทยเนี่ยแบบดีๆเนี่ย โคชเชไง นะครับถูกต้องแบบโคชเช 20 ปีไง กว่าที่เขาจะได้ ฮะ แต่ว่านี่นะครับกับคนที่จะมาสร้างปัญหาให้กับชาติ ครับ ความจริงเนี่ยสัญชาติไทยเนี่ยไม่ใช่ได้กันง่ายๆนะครับมีขั้นตอนอะไรกันมามากมาย นี่ไม่นับเรื่องการปลอมแปลง ครับ นะครับลองการปลอมแปลงเนี่ยเหมือนเป๊ะแล้วก็เอาชื่อคนที่ตายหรืออะไรมาเปลี่ยนอะไรเลขมันไม่ได้มีปัญหากับระบบปลอมนะยกเว้นว่ามันจะมีปัญหาตอนมีเรื่องอีกทีเท่านั้นเองทีนี้เนี่ยนะครับภายใต้สถานการณ์ของประเทศไทยนี่เปราะบางมาก นอกจากเราเจอปัญหาจีนเทาซึ่งก็หนักนะนี่เรากำลังรับมือกับเรื่องอิสราเอลซึ่งตัวเลขที่น่ากลัวคือกำลังของเขาคือคนอิสราเอลทุกคนไม่ว่าหญิงชายต้องเป็นทหารนะถ้าตัวเลขเหมือนอย่างที่ทูตเขาบอกจำนวน 400,000เนี่ยน่ากลัวตัวเลขมากกว่าทหารไทยที่รบได้ซะอีกนะทีนี้เนี่ยนะครับพื้นที่เกาะพะงันวันนี้กรมทะเบียนการค้าตม.ก็ยอมรับใช้นอมินีในการจดทะเบียนแทนนี่ก็รับแต่ว่าก็แค่เล่าสู่กันฟังเกาะพะงันเนี่ยนะครับไม่กี่วันก็หมดเกาะสมุยก็หมดเกาะนะครับภูเก็ตหรือพื้นที่อื่นๆปายเนี่ยก็ไปไกลแล้วนะครับปัญหาก็คือว่าในขณะที่เกิดเหตุขณะนี้ยังยากถ้าปล่อยไปสักพักเนี่ยนะครับเราจะเสียดินแดนแต่ว่าอยู่ในประเทศไทยนะแต่ว่าคนไทยเข้ายากแล้วนะครับไอ้สภาพการแบบนี้นะครับคือต้องเข้าใจว่าทุกอย่างวันนี้เราสุ่มเสี่ยงแทบทั้งสิ้นเอาว่าเครื่องบินที่เราซื้อจากสหรัฐครับเวลาที่จะขึ้นไปรบข่าวไทยกัมพูชาเนี่ยต้องได้รหัสนะครับไม่ใช่ว่ากองทัพไทยจะเอาเครื่องขึ้นไปได้ง่ายทีนี้ที่สิงคโปร์ฝากF35 เนี่ยนะครับมาเช่าที่นะครับสนามบินของไทยเนี่ย F35 F18 F16 เนี่ยนะครับที่ใช้ได้2ชาตินะครับแต่ว่ากลุ่มเสร็จคือสหรัฐนะแค่ F35 เนี่ยขึ้นเพียงแค่4ลำนะกดกองทัพแต่ละภาคเนี่ยเราเหนื่อยแล้วนะแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับก็มักง่ายอินโดไม่กล้าให้เขาสิงคโปร์ไปเช่าเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเวลาการใช้เครื่องบินนะครับสหรัฐสามารถบังคับขึ้นหรือลงได้นะครับมาเลเซียไม่ให้ใช้สุดท้ายมาเช่าในประเทศไทยอันนี้ก็สุ่มเสี่ยงการปล่อยดินแดนก็สุ่มเสี่ยงแต่ว่าคนไทยเราก็ยังลันลากันอยู่ยังไม่ได้คิดถึงภัยวิตกไอ้นี่นะครับจะกระทบต่อความมั่นคงเนี่ยสูงมากคือเราเนี่ยนะครับผมไม่ได้สนใจฝรั่งมังค่าตาน้ำข้าวหรือจะจีนเทาเนี่ยนะครับเราเอาประเทศเอาคนไทยของเราไว้ก่อนนะแต่ว่าณขณะนี้ทุกอย่างที่ประเมินต่ำเนี่ยปล่อยปละละเลยเนี่ยนะครับจนกระทั่งเนี่ยกว่าเราจะรู้ตัวกันเนี่ยมันอาจจะไม่เหลืออะไรและทุกอย่างมันยากสงครามอยู่ตะวันออกกลางประเทศที่สวยมากสุดคือประเทศไทยเพราะพวกนี้แห่มาที่นี่นะครับยุโรปก็ปิดประตูใส่แต่ประเทศไทยมาอารีฟรีวีซ่าเนี่ยมันไม่เจ๊งบงได้ไงเขาถึงกำลังจะเปลี่ยนไงใช่ไหมฮะจะยกเลิกฟรีวีซ่าและปัญหาไว้ที่เข้ามาก่อนยังไงเนี่ยที่ใช้นอมินีเนี่ยครับนอมินีในกรมทะเบียนการค้ากระทรวงพาณิชย์ก็ยืนยันว่านอมินีแล้วยังไงต่อทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมฮะเพิกถอนได้ไหมไม่ได้มันเพิกถอนได้ทีแต่ว่าไอ้ขั้นตอนปฏิบัติถัดจากนี้ไปนะจะเอาจริงเอาจังขนาดไหนเพราะคนไทยมันไม่มีตังค์มันคนไทยพร้อมขายทั้งนั้นนะก็ลองไปแต่ละที่เนี่ยขึ้นป้ายขายทั้งนั้นแล้วก็เสร็จแล้วถามว่าใครมีปัญญาซื้อก็ให้พวกนี้มีปัญญาซื้อไงซื้อเสร็จเนี่ยก็ใช้นอมินีก็ถือกันไปนะครับจนกระทั่งในรุกนี่ไอ้เกาะพะงันไม่รู้จะเกินครึ่งหรือยังที่ปลายเนี่ยนะครับอาจจะมากกว่าประชากรแต่ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับนอกจากประเทศเหล่านี้ที่เราเห็นว่ามีความเสี่ยงในพื้นที่บางจังหวัดเนี่ยแรงงานเรามีมากกว่าประชากรในพื้นที่ก็มีนะทุกอย่างมันพบความเสี่ยงกันแทบทั้งสิ้นแต่ว่าเราไม่ได้วิตกแต่สำคัญก็คือว่าถ้ามันมีสถานการณ์จะรับมือกันอย่างไรนะครับแต่ว่ากรณีเนี่ยนะครับของชาติอิสราเอลนี่น่าคิดเพราะนี่กำลังจะเป็นดินแดนใหม่ในประเทศไทยเนี่ยอันนี้น่ากังวลแต่นะครับอะไรที่มันเทาอะไรที่ดำรงความมุ่งหมายเนี่ยนะครับที่จะมาสร้างปัญหาให้กับชาตินะครับไม่ว่าใครก็ตามชาติใดก็ตามผมว่าต้องคิดคือเราเป็นม้าอารีกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่านักท่องเที่ยวได้แต่ว่าอย่าคิดครอบครองเพราะถ้าคิดครอบครองนี่นะครับท้ายที่สุดจะเป็นเรื่องยากที่สุดคุณเอาทหารเนี่ยนะครับเข้ามาอยู่ในดินแดนโดยไม่รู้ตัวเอาอาวุธเนี่ยนะครับที่เหนือกว่ากองทัพไทยอาวุธที่ดีที่สุดก็คือ F16 นะแล้วก็มีกริปเพนไอ้กริปเพนเนี่ยขึ้นโดยไม่ต้องขออนุญาต F16 เนี่ยขนาดเครื่องบินดึกดำบรรพ์แล้วเนี่ยนะต้องขออนุญาตขอรหัส
นะครับระบุว่าใส่อาวุธอะไรกันได้ เป็นที่รู้กันมากนะครับทีนี้ F35 มันศักยภาพมันเหนือเอา4 ลำกดไทยอยู่เลยเพราะมันอยู่ในไทยนี่ไอ้นี่มีตั้ง2 ฝูงกังวลไหมอาจารย์โก้ต้องกังวลต้องตื่นตระหนกเพราะว่าสถานการณ์มันเลวร้ายจริงๆนอกจากวิกฤตน้ำมันวิกฤตสงครามวิกฤตเศรษฐกิจเรายังมีวิกฤตสีเทาในประเทศและผมเห็นด้วยกับคุณจตุพรนะครับไม่ว่าจะเป็นจีนเทารัสเซียเทาฝรั่งเศสเทาอาหรับเทาแขกเทาเทาอะไรก็แล้วแต่ไม่มีเทาไหนสามารถทำอะไรกับไทยแลนด์ได้แต่ทุกเทานั้นสามารถที่จะอยู่ดีมีความสุขกับเทาแลนด์ได้เพราะว่าสีเดียวกันเพราะฉะนั้นมันกลับมาที่ว่าตัวเราเองกฎหมายของเราโครงสร้างของเราแผ่นดินของเราประชาชนของเราเราจะจัดการปัญหานี้ยังไงที่ผ่านมายังไม่เห็นอะไรที่จับต้องได้เป็นชิ้นเป็นอันมีสิ่งเดียวนั่นก็คือยกเลิกวีซ่าฟรีแต่ขอโทษนะครับยกเลิกวีซ่าฟรี60 วันมันก็ยังมี30 วันและนักท่องเที่ยวที่เราเรียกว่าตลาดล่างน่ะเขาไม่มา30หรือ60 วันอยู่แล้วเขาอยู่อย่างมากก็อาทิตย์เดียวมีเงินเท่านี้มีเวลาเท่านี้แต่ไม่เป็นไรนักท่องเที่ยวตลาดล่างนั่นอีกประเด็นหนึ่งประเด็นที่สำคัญที่มันเป็นภัยต่อความมั่นคงก็คือ 1. กลุ่มคนที่อพยพมาอยู่อย่างผิดกฎหมาย 2. มาเฟียสีเทาทั่วโลกที่มากบดานอยู่ตรงนี้พวกนี้ไม่เกี่ยวกับวีซ่าฟรีครับเขามา Thailand Privilege Visa หรือที่เคยเรียกว่า Elite ตั้งแต่ราคา 650,000 ยัน 5 ล้านคุณจ่ายได้หลายราคาเงินนิดเดียวจากพวกเขาพวกตลาดล่างๆหน่อยตลาดสมุนล่างๆหน่อยคุณมาวีซ่านักเรียนก็ได้ไม่ต้องเรียนมหาลัยเรียนมวยไทยคุณก็ได้วีซ่า1 ปีมันมีช่องทางเยอะแยะมากและเมื่อมาถึงแล้วที่เหลือคุณก็ต่อรองกับกฎหมายที่ยืดหยุ่นได้เพราะฉะนั้นเห็นด้วยกับคุณตู่สุดท้ายแล้วเราต้องแก้ไขปฏิรูปตัวเราเองเพื่อที่จะไปจำกัดกำจัดคนเหล่านี้นี่คือความจะเรียกว่าอ่อนแอของประเทศเราหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ากัมพูชาเนี่ยเขาคงจะมองเห็นแหละว่าเราอาจจะมีจุดช่องโหว่ในหลายๆประเด็นนะฮะคุณผู้ชมเขาก็เลยเปลี่ยนวิธีการครับเปลี่ยนวิธีการในการดำเนินการเคลื่อนพลกำลังพลแบบรูปแบบใหม่จากการตรึงกำลังแบบเดิมมาเป็นการใช้หน่วยเล็กนะครับหรือว่าหน่วยจรยุทธ์ที่คล่องตัวสูงเพื่อบุกเจาะเส้นทางใหม่เสาะหาเส้นทางลับตามแนวตะเข็บชายแดนที่ไทยอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงเนี่ยประมาณนี้ฮะเพื่อสร้างความได้เปรียบในเชิงชัยภูมิหากเกิดกรณีพิพาทหรือว่าการเผชิญหน้ากันนะครับคุณผู้ชมและยังมีรายงานอีกว่าฐานกัมพูชาค่อยๆขยับฐานที่มั่นรุกคืบเข้ามาในเขตแดนไทยเรื่อยๆจากเดิมนะครับที่เคยอยู่ห่างประมาณ50 เมตรตอนนี้ขยับเข้ามาแบบนิดนึงอะเหลือแค่20 เมตรหลังจากนี้ผมไม่แน่ใจนะอีกก้าวเดียวสงสัยผมจะประมาณนี้แหละก็ผมกับคุณตู่อย่างนี้แหละใกล้ๆแบบนี้ขยับวันละ2 เมตรเราจะไม่รู้ตัวนะครับวันละเมตรละ2 เมตรขยับเรื่อยๆไม่เลยก็เนี่ยผมถึงบอกว่าเขากำลังทำแบบนี้กันอยู่อ่ะก็คือเขาพยายามที่จะขยายอิทธิพลทางทหารในพื้นที่ซับซ้อนอย่างต่อเนื่องในระหว่างที่ประเทศของเรากำลังอาจจะโดนลุมมาตุ้มในหลายๆเรื่องเขาก็ค่อยๆก็นี่ไงที่เราเสียดินแดนไป28 จุดที่สงคราม2 รอบมาแบบนี้เข้ามาเราเฉยนะครับคิดว่าไม่มีปัญหาอะไรจนกระทั่งเขาครอบครองและมีความรู้สึกว่าเป็นเจ้าของเลยยิ่งกว่าครอบครองเนี่ยนะครับพื้นที่ไอ้ปรปักษ์เลยที่ผ่านมาเราเสียดินแดนด้วยวิธีการแบบนี้คือเข้ามาเรื่อยๆนะครับประเทศไทยที่เยอะเนี่ยเข้ามาเราก็ไม่รู้สึกเหมือนปักปังเขตแดนในเจ้าเมืองประจวบในอดีตขี้เกียจเอาเท่านี้พอเหนื่อยแล้วเอาที่เหลือก็เอาไปให้ที่แคบที่สุดมันอยู่กันแบบนี้ประเทศไทยตั้งแต่บรรพบุรุษมาแล้วนะครับจนกระทั่งเนี่ยนะครับดินแดนเนี่ยในช่วง40-50 ปีเนี่ยพวกนี้ก็เข้ามานะครับจาก1 ครอบครัวไม่เป็นไรก็มา2 ครอบครัวมา3 ครอบครัวมา4 ครอบครัว5 ครอบครัวแล้วก็เป็นหมู่บ้านจนกระทั่งเอาออกกันไหมต้องแลกทั้งชีวิตเลือดเนื้อของทหารไทยและประชาชนเห็นไหมทั้งที่คุณเนี่ยนะครับเข้ามาตารางนิ้วแรกคุณก็ซัดเลยเราไม่เคยไปรุกเขานะไม่มีปัญญาไปเอาที่เขามีปัญญาเอาที่เราอะแล้วก็มาแบบไม่มีปัญหานะก่อนหน้านี้ก็บริหารได้ไหมบ้านเมืองก็สงบมันต้องสงบที่เขาได้ที่เราเนี่ยเราไม่ว่าอะไรเขามันก็สงบพอไปเอาคืนมันก็ไม่สงบอะก็อยู่เท่านั้นแล้วมันจะไปยังไงจะจบยังไงพี่ตู่ก็นี่ไทยกัมพูชาคิดว่ามันจะไปยังไงคือผมว่านี่นะครับอย่างไรก็ตามอะคือของที่ของใครของมันนะเพราะประเทศไทยเราเนี่ยเสียเหลี่ยมเรื่องดินแดนมาโดยตลอดคือเนี่ยนะครับไอ้ที่น่าห่วงทุกคนก็รู้ว่าไอ้เจ้าอาณานิคมของกัมพูชาคือฝรั่งเศสเนี่ย
ซึ่งพศในอดีตนี่คือโคตรเจ้าเล่ห์แสนกลเลยนะครับเอารัดเอาเปรียบไทยทุกวิถีทางกรณีปราสาทพระวิหารเนี่ยเราก็แพ้เพราะฝรั่งเศสนะเราไม่ได้แพ้เพราะกัมพูชานะแล้วทีนี้เนี่ยครับทางการกัมพูชาเนี่ยเขาใช้เจ้าหน้าที่คนเดิมๆเนี่ยยาวนานของเราในกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเปลี่ยนตัวพร้อมๆพอๆกับกระทรวงศึกษาก็คือหมายความมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่ของเขาใช้คนอย่างต่อเนื่องและการจัดความสัมพันธ์แบบวิธีล็อบบี้ยิสต์นะครับกัมพูชาเขาจะมีความแหลมคมมากกว่าเหมือนเพื่อนนายร้อยอุนมาเน็ตนะครับเขาอยู่รอบข้างประธานาธิบดีทำหมดเห็นไหมแล้วเขาจ้างบริษัทล็อบบี้ยิสต์ของไทยเนี่ยนะครับก็สู้หลักการเหมือนตอนที่สู้เรื่องปราสาทพระวิหารเพราะเรามั่นใจว่าเราเรียนเก่งหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมทย์ได้ที่ 1ของออกฟอร์ดได้คะแนนชนิดฝรั่งตกใจมีเสนีเดย์ให้ด้วยวันสำคัญแต่ว่าการสู้เนี่ยนะครับในเรื่องดินแดนเรื่องคดีความนั้นเนี่ยมันเต็มไปด้วยเล่ห์นะครับมันเป็นเรื่องของการเดิมพันเขาเขียนจดหมายมาถึงไอ้นี่ครับมาเล่าให้คนไทยฟังแล้วหนังสือศิลปะวัฒนธรรมไปลงเนี่ยว่าความตึงเครียดของชุดทนายไทยเนี่ยนะครับที่ไปที่กรุงเฮกเนี่ยก่อนไปนี่นะครับขนาดเรียนเก่งทีมเก่งไม่มั่นใจยังต้องไปใช้ร่างทรงเลยเขาเขียนบรรยายว่าใช้ร่างทรงพระเจ้าตากในประเทศไทยทีนี้พอไปถึงเฮกเนี่ยเอาพระเจ้าตากไปได้ยังไงนะครับลืมเอาทูบไปอีกใช้บุหรี่ลักกี้จุดแทนนะครับคือความไม่มั่นใจมันเดิมพันนะแพ้คดีมันเสียดินแดนนึกออกไหมแล้วท้ายที่สุดเราก็เสร็จความเจ้าเล่ห์เพทุบายของกัมพูชานะครับที่เขาจับมือแท็กทีมฝรั่งเศสและหลายๆชาตินะครับคือกรณีแบบนี้เขาอาจจะคิดได้แต่กรณีเรื่อง MOU 44เนี่ยกัมพูชาขีดเส้นปี 2115 ในหลวงรัชกาลที่ 9ท่านก็เร็วนะปี 16ท่านก็ขีดเส้นใหม่เนี่ยตามกฎหมายสากลนี่เลยนะครับผมไม่ได้วิตกอะไรและขนาดเดียวกันนั้นเนี่ยนะครับที่บริเวณนั้นทั้งหมดแหล่งพลังงานเราอย่างที่บอกเรายกให้กับสหรัฐผ่านเชฟรอนไปนานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นมันเคี้ยวยากนะครับเพราะว่าไอ้ทรัพย์สมบัติเรายกให้เขาตั้งแต่ปี 2115นะครับสูบมา100 บาร์เรลเราก็ได้ส่วนแบ่งทั้ง10 บาร์เรลนะครับเราเป็นประเทศใจดีอะไรที่มีรายได้ให้กับชาติเราก็ยกให้กับเขาหมดเพราะฉะนั้นไอ้พื้นที่ตรงทางทะเลไม่น่าห่วงใหญ่หรอกนะครับเพราะว่ามหาอำนาจมันได้ไปแล้วนะครับแต่ตรงบกนี่ตรงบกนี่นะครับก็ผมยังเห็นว่าประเทศไทยควรจะยกเลิก MOU ปี 43 อยู่นะและขณะเดียวกันก็ต้องทำ MOU ปี 69 ก็ได้ตกลงขึ้นมาเพราะปี 43 มันช้ำไปแล้วมันถูกละเมิด600 ครั้งนี่ MOU ละเมิดครั้งเดียวก็ไม่ได้ครั้งเดียวมันก็ต้องรบกันแล้วก็คือเห็นว่าให้มาคุยกันแล้วก็ดูว่า MOU เราจะร่างเป็นปี 69 ยังไงถูกต้องปี 70 หรืออะไรยังไงก็แล้วแต่หมายถึงว่าบางอย่างที่มันไปกันได้ก็ยังเอาแต่ว่าต้องเป็นบันทึกข้อตกลงกันใหม่นะครับเพราะของเก่ามันเอาไว้มันก็เสียคนเอางี้คุณตู่ก่อนที่จะไปที่อาจารย์โก้คุณตู่คิดว่าประเทศไทยเรารับมือกัมพูชาได้ไหมเราพร้อมไหมตอนเนี้ยถ้าดูจากองค์รวมทั้งหมดเนี่ยเราพร้อมไหมคือปัญหาก็คือว่าอย่างนี้ของกัมพูชาเนี่ยอังเคิลเนี่ยเขาครองมา40 ปีและกว่าจะได้มาเนี่ยมันสู้เสียตากันไปข้างเนี่ยครับเขาผ่านสงครามล้างเผ่าพันธุ์ฆ่ากันเองกว่า3 ล้านนะครับแล้วก็สัมพันธ์ไฟกันไปไฟกันมาแล้วทั้งประเทศจบที่เขาคนเดียวทีนี้เนี่ยนะครับผมเคยเล่าให้ฟังเสมอว่าการข่าวของทางอังเคิลเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยเขาไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขารู้เราแน่แต่เราเนี่ยต้องรู้เขาด้วยเช่นเดียวกันเรารู้ไหมเรารู้เขาไหมคือผมไม่แน่ใจว่าฝ่ายความมั่นคงเราเนี่ยจะรู้เท่ากันขนาดไหนนะโอเคเพราะว่านี่นะครับอย่างที่บอกว่าสถานทูตยุคใหม่เนี่ยไม่ว่าชาติไหนก็ตามเนี่ยเขาจะต้องทำเรื่องการข่าวด้วยแล้วทีนี้การวางคนเนี่ยไอ้บรรดาแม่ทัพทั้งหลายที่อยู่แนวตะเข็บสมัยที่ยังไม่มีเรื่องที่ดีๆกันอยู่ที่มาเดินมาชนเหล้าทั้งหลายเนี่ยนะครับพูดไทยทั้งนั้นพูดไทยชัดเปรี้ยเขาเอาคนพูดภาษาไทยชายแดนติดลาวพูดลาวชายแดนติดกัมพูชาก็มันระดับแม่ทัพนะเขาก็พูดเวียดนามได้นะครับหมายความว่านี่ครับคือการที่จะส่งคนกัมพูชาเนี่ยที่พูดไทยชัดเนี่ยมาอยู่ในไทยเราแทบจะไม่รู้เลยเขาเป็นคนกัมพูชานะครับนะครับอย่าว่าแต่กัมพูชาเลยคนจีนพูดไทยก็ยังชัดฝรั่งพูดไทยชัดก็มีอย่าว่าแต่ภาษากลางเลยภาษาใต้ยังพูดได้เลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือฝ่ายความมั่นคงของไทย
นะครับซึ่งผมก็เชื่อฝีมือเขาอยู่นะครับ แต่ว่าพอเกิดเหตุสถานการณ์หมิงซีฟูโอเนี่ยเราเห็นถึงสถานการณ์ที่ว่ามันเพิ่มเข้ามานะครับนอกเหนือจากสิ่งที่เราเจอข้างหน้าอยู่ อาจารย์โก้จะเสริมอะไรไหมสำหรับประเทศไทยเดี๋ยวผมจะไปต่อที่การเมืองนิดนึงสั้น สั้นๆแล้วกันนะครับ ผมว่า ตราบใดที่กัมพูชามีความสัมพันธ์พิเศษกับประเทศไทยจนกระทั่ง มีไอ้โม่งในไทยลักลอบเอาน้ำมันของคนไทยไปขายให้เขาตราบใดที่มีความสัมพันธ์พิเศษกับประเทศไทยจนกระทั่ง มีขบวนการในประเทศไทยที่ช่วยให้นักการเมืองฝ่ายค้านของกัมพูชานั้น ถูกลอบสังหารในประเทศไทยได้ตราบใดที่มีความสัมพันธ์พิเศษจนกระทั่ง คนใหญ่คนโตในประเทศไทยเกี่ยวข้องกับคาสิโนเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์สในประเทศกัมพูชาตราบใดที่มีความสัมพันธ์พิเศษเหล่านี้ เราไม่สามารถทำอะไรเขาได้ เพราะว่าเราไม่ได้อยากจะทำเพราะฉะนั้นอีกนั่นแหละ ถ้าเราจะจัดการกับกัมพูชา เราจัดการกับตัวเราเองก่อน ให้ตัวเราเองสะอาด และตัวเราเองนั่นแหละพร้อมกันไปจัดการกับกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นทางการทูตไม่ว่าจะเป็นทางการทหารและอะไรก็แล้วแต่ เพราะสิ่งหนึ่งที่เราทุกคนจะต้องยอมรับนะครับว่านั่นก็คือกัมพูชากับประเทศไทยมีความสัมพันธ์พิเศษ เกี่ยวดองกันในหลายระดับที่มันเป็นการขัดขวางสิ่งที่เราควรจะต้องทำเพื่อที่จะจัดการกับกัมพูชาให้ได้คุณผู้ชมก็คงต้องรอดูกันต่อไปนะฮะจากกรณีของนายหมิงนะฮะก็ลามมาถึงกรณีของจับคนไทยนะคุณผู้ชมครับมันลากยาวกันไปเรื่อยๆระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าตกลงมันจะจบลงอย่างไรนะแต่ที่แน่ๆเรารู้ชัดเจนอะว่าเขาต้องการอะไรบางอย่างครับก็คือเปิดด่านแหละข้อที่หนึ่งเนาะต้องการเปิดด่านใช่ต้องการเปิดด่านเราก็ยังยืนพื้นว่าเราไม่เปิดแล้วเราก็จะยันตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ระมัดระวังเรื่องลักกะปิดลักกะเปิดอะคือเป็นยังไงก็หมายถึงว่าเวลาปิดด่านเนี่ยแต่มันมีการช่องทางนะครับของหนีภาษีทั้งหลายเนี่ยผมว่าเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงเถิดเทิงของเขาในแต่ละพื้นที่อยู่นะเถิดเทิงเลยฮะก็เถิดเทิงดิบันเทิงเลยบันเทิงเลยเพราะว่าใครไม่สังเกตเพราะว่าปิดด่านอยู่ไงงามไส้งามไส้เลยก็มันต้องระวังไปสนใจทำไมเขาปิดด่านอยู่อ่ะเห็นไหมแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับพอเช่นว่าเบี่ยงเบนมาจุดนี้ก็ไปขนอีกจุดหนึ่งนะครับทำท่าขึงขังจุดนี้ก็ไปอีกจุดหนึ่งนะครับมันไม่น่าเชื่อที่เนี่ยนะครับทำตื่นเต้นจุดนี้เนี่ยนะครับก็เพื่อจะบอกว่าเฮ้ยไปจุดนู้นนะไปจุดนู้นไปจุดก็จัดสรรผลประโยชน์แนวชายแดนมันแยกกันไม่ออกหรอกโอ้ยแล้วคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องของผลประโยชน์ที่มันบางทีมันไปบังตาเจ้าหน้าที่นะครับผมไม่ได้พูดถึงกรณีนี้นะผมพูดถึงรวมๆเนาะพูดรวมเพราะมันก็สะท้อนอะไรบางอย่างนะเข้าหูกันเยอะนะครับก็คือหมายความว่าเหมือนพื้นที่ความไม่สงบในสามชายแดนภาคใต้ตุ่มของหนีภาษียาเสพติดเนี่ยมันสะดวกกรณีนี้ก็เช่นเดียวกันก็อย่าประมาทนะครับปฏิเสธก็ได้เดี๋ยวผมจะได้บอกยี่ห้ออยากฟังคุณจตุพรเล่าเรื่องคุณทักษิณแล้วจะเข้าการเมืองไทยไม่ใช่เหรออยากฟังนิดนึงใช่ไหมคุณทักษิณคุณผู้ชมครับคุณทักษิณก็ออกจากเรือนจำนะครับเรียบร้อยนะฮะหลังจากได้รับโทษมาแล้วประมาณสัก8 เดือนนะฮะคุณผู้ชมครับก็ทวนกันนิดนึงหรือ2 ใน 3ของจำนวนโทษที่ได้รับนะฮะนี่ก็เป็นภาพนะที่ท่านออกมานะแล้วก็ลูกๆนะหลานๆแล้วก็มีทางด้านของลูกเขยนะฮะเข้ามากอดท่านนะครับแน่นอนฮะเข้าหลักเกณฑ์ของการพักโทษใช่ไหมยังไม่พ้นโทษแต่พักโทษนี่คือการพักโทษนะครับโดยมีข้อแม้ว่าต้องสวมกำไร EM จนกว่าจะพ้นโทษและเมื่อคุณทักษิณเดินทางมาถึงบ้านจันทร์สองล่าท่านก็ได้ลดกระจกลดลงมานะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ยื่นตัวออกมาทักทายสื่อมวลชนและคนเสื้อแดงที่มารอต้อนรับนะครับโดยท่านให้สัมภาษณ์สั้นๆนะท่านก็บอกว่าจำศีล8 เดือนตอนนี้จำอะไรไม่ได้แล้วเป็นอัลไซเมอร์จำอะไรไม่ได้แล้วนะครับนักข่าวถามว่าสุขภาพท่านเป็นยังไงนะท่านก็ตอบว่า relief ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนตรงนี้หน่อยฮะฟังครับนะครับท่านทักษิณสวัสดีค่ะวันนี้แฮปปี้เป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไงบ้างคะท่านนายกแฮปปี้นะฮะไปจำศีลมา8 เดือนเอาดิสุขภาพเป็นไงบ้างคะสุขภาพเป็นไงคะนี่ท่านนายกครับ8 เดือนเป็นไงบ้างฮะได้เรียนรู้อะไรจากท่านนายบ้างครับไปจำศีลมาตอนนี้จำอะไรไม่ได้แล้วเป็นไงบ้างคะท่านคะ relief ความหมายก็คือสบายใจปลดปล่อยแล้วนะครับ
สบายใจสบายสีหน้าท่านก็ยิ้มแย้มแจ่มใสตั้งแต่ออกมาจากเรือนจำจนถึงภาพที่ขึ้นรถไปถึงบ้าน คนออกจากคุกก็ยิ้มทั้งนั้น ใครมันจะร้องไห้ออกมา คุณตู่ออกหลายครั้งแล้วใช่ไหม ผมผ่านฟิลนี้มา5 รอบแล้วฟิลนี้ใช่ไหมฮะ มันสัมผัสอิสรภาพ โอเคไม่มีรอบที่ 6นะพี่ตู่หรือยังไม่แน่หรือไม่รู้ อย่าพูดเป็นลาง ไม่เป็นลางอย่างนี้คือแน่นอนฮะพอท่านออกมานะก็เป็นที่จับตาของประชาชนนะฮะโดยเฉพาะแฟนๆคนเสื้อแดงด้วยนะครับแล้วก็วงการเมืองก็กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ที่ท่านบอกว่าท่านจำอะไรไม่ได้จำศีลมา8 เดือนคือสิ่งที่ท่านกำลังสื่อคำว่าจำศีล8 เดือนนะครับจำไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์อะไรแบบนี้นะฮะมันอาจจะต้องไปตีความระหว่างบรรทัดนิดนึงนะครับคุณตู่ให้สัมภาษณ์รายการอื่นมาแล้วผมก็ฟังนะครับสรุปรวมแล้วคือโอกาสที่ท่านจะกลับมามีบทบาทในแวดวงทางการเมืองท่านไม่สามารถที่จะมาเป็นผู้แทนหรืออะไรได้แล้วถูกต้องไหมครับแต่ว่าแน่นอนแหละท่านก็เป็นบุคคลสำคัญท่านหนึ่งที่อาจจะอยู่เบื้องหลังและคุณตู่คิดว่าไม่น่าจะหยุดคือคนอย่างคุณทักษิณเนี่ยเขาเป็นคนลักษณะพิเศษอยู่แล้วและเป็นคนคิดเร็วนะครับแล้วก็เป็นคนที่เปลี่ยนเร็วเหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์อารมณ์นะครับก็วันนี้พูดอย่างพรุ่งนี้พูดอย่างนะครับเราเคยได้ยินก่อนที่คุณทักษิณออกมาผ่านปากคุณอุ้งอิ๊งว่าพ่อจะวางมือไม่วางมือไม่ได้แล้วผมยังกระซ้าวขนาดนั้นว่าคุณอุ้งอิ๊งเชื่อป่ะอย่าว่าแต่มาถามคนอื่นเลยแม้กระทั่งไปถามคุณทักษิณว่าจะวางมือทางการเมืองคุณทักษิณเชื่อตัวเองหรือเปล่าเพราะนี่ครับคุณทักษิณคือทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนจนกระทั่งพรรคเพื่อไทยหัวหน้าพรรคจริงมีคนเดียวนะครับในทางพฤตินัยมาตั้งแต่ต้นคือคุณทักษิณที่เหลือหัวหน้าสมมุติทั้งนั้นเขาสมมุติให้เป็นนะครับแล้วก็พร้อมจะต้องไปได้ตลอดเวลาผมยังเชื่อว่าช่วงแรกๆก็คงกระมิดกระเมี้ยนเหมือนคราวที่ออกจากโรงพยาบาลตำรวจแต่ว่าเมื่อคุณทักษิณปรากฏตัวมากขึ้นนะครับยกเว้นไม่ปรากฏตัวแต่ปรากฏตัวก็ต้องเจอเสียงคนถามสื่อมวลชนถามนะครับหรือคนถ่ายคลิปไปถามนะครับในแต่ละเรื่องมันก็จะขยับเข้ามาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งนะครับขึ้นเวทีจนได้เหมือนคราวที่แล้วก็เรียงตามลำดับแล้วก็การพูดครั้งก่อนบอกว่ากว่า6 เดือนจะถึงบ้านมาครั้งนี้ก็จำศีล8 เดือนจำอะไรไม่ได้เลยนะครับบางที่ก็พูดเป็นอัลไซเมอร์ด้วยซ้ำแต่คุณทักษิณเป็นคนจำดีเนี่ยเดินมาเนี่ยหลังจากบอกเป็นอัลไซเมอร์เนี่ยก็เดินทักจำคนได้ทุกคนคือภาษาการเมืองมันนะครับพูดอย่างมันก็ไปอย่างเหมือนวันก่อนผมก็เล่าให้ฟังอีกทีเหมือนภาษาใต้ผมวิวาทะกับคุณสุเทพเทือกสุบรรณสมัยนะครับยังต้องสู้กันแรงๆคุณสุเทพพูดกลางสภาว่าผมนี่กลัวคุณจตุพรพรหมพันธ์นะคนภาคกลางคนภาคเหนือคนภาคอีสานเนี่ยเขาฟังแล้วเขาอุตส่าห์กลัวคุณละแต่วัฒนธรรมภาษาภาคใต้เขาเรียกว่าขู่ฆ่ากันนะเนี่ยเห็นไหมทินก็ฟังทินก็อาจารย์ก็ฟังคนทั่วไปเนี่ยเพราะว่าผมกลัวคุณผมต้องฆ่าคุณด้วยก่อนเดี๋ยวคุณมาฆ่าผมไงผมก็ลุกขึ้นบอกประธานสภาซึ่งเป็นคนอีสานเป็นคนขอนแก่นบอกท่านฟังแล้วท่านไม่เข้าใจหรอกแต่ผมคนสุราษฎร์บ้านเดียวกับเขาเนี่ยบ้านใกล้กับเขาเนี่ยไอ้นี่คือการขู่ฆ่าตามสำนวนคนปากใต้เหรอฮะนี่ผมยกตัวอย่างอันนี้ขนาดดวลเห็นไหมดวลภาษาเนี่ยภาษาเนี่ยตัวยิ้มประเภทเยาะเนี่ยเราก็รู้ว่านี่คือการขู่ฆ่ากลางสภานะแต่ว่าประธานสภาก็ใช้ดุลพินิจไม่ถูกเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนปากใต้เห็นไหมทีนี้ภาษาบอกว่าจำอะไรไม่ได้แล้วอัลไซเมอร์จำศีลนะครับทั้งที่เขาอยู่คุกทำไมคุกเขาเรียกเรือนจำเพราะต้องการให้คนจำนะเขาไม่เรียกเป็นเรือนลืมเรือนจำเพื่อให้จำไม่ได้กลับมากระทำอีกเห็นไหมทีนี้เนี่ยคุณทักษิณก็ต้องรู้ว่าข้างหน้าเนี่ยโดยมี3 เรื่องใหญ่ๆ1 เรื่องคดีชั้น14เนี่ยที่ก่อกรรมใหม่ขึ้นมาเนี่ยคำสั่งศาลฎีกาให้กลับไปขัง1 ปีนั่นเนี่ยอยู่ที่ปปช.ชงเรื่องไปศาลวันไหนเนี่ยนะครับสำนวนแรก12 คนซึ่งเขาต้องขยายผลเนี่ยวันนั้นก็ต้องนับกันอีกนะว่ากี่วัน
112ยังมีเวลาศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาและคดีที่ศาลฎีกาพิพากษาให้ใช้เรื่องเลี่ยงภาษี 17,600 ล้านนะครับไอ้นั่นก็เป็นประเด็นที่กระทรวงการคลังคุณเอกนิติจะต้องตามไปเก็บทรัพย์เพราะฉะนั้น3เรื่องข้างหน้านี่คุณทักษิณก็ต้องย่อมมองเห็นเหมือนกันนอนอยู่บ้านเฉยๆก็สุ่มเสี่ยงหน่อยอาจจะล่าช้าหน่อยครับรุกเร็วนะครับก็เขาต้องคิดเหมือนกันว่าเรื่องอาจจะมาเร็วแต่ก็อาจจะมีเดิมพันคือการเมืองเนี่ยมันต้องคิดในแต่ละจังหวะนะครับเราก็วิเคราะห์มองเข้าไปเนี่ยผมเชื่อว่าอย่างไรก็ตามนั้นนะเขาไม่ต้องการให้พรรคเพื่อไทยจบในลักษณะแบบนี้ครั้งการเลือกตั้งปี 69 ที่ผ่านมาเขาคิดว่าเขาจะได้ที่1นะเขาไม่คิดว่าจะได้74เสียงนะครับซึ่งอย่างที่เล่าให้ฟังผมบอกเป็น70บวกลบมาทั้งบอกคนเดียวโดยที่คนทั้งหลายไม่เชื่อแต่คุณทักษิณเนี่ยนะครับผมว่าเขาต้องคิดวิธีจะพากลับมา เพราะคนอื่นไม่มีนะครับคนอื่นไม่มีศักยภาพที่จะนำพาได้ท่านอายุเท่าไหร่นะ70กว่าแล้วใช่ไหมกำลังจะเข้า77ตัวเลขเหลือตัวเลขตัวเดียวแล้ว77นะครับแต่ว่าคือคนที่มันเขาเรียกว่ามีความแอคทีฟอยู่ตลอดเวลานะครับและแน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยการวางเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับวางลงหรือไม่นะครับถ้าวางไม่ลงก็ต้องคิดสู้ต่อนะครับเพราะว่าเคยเห็นความสำเร็จของตัวเองมาแล้วทั้งที่มนุษย์นะครับมันก็มีเวลาสูงสุดนะครับเวลาคืนสู่สามัญเพียงแต่ว่าคุณทักษิณเนี่ยนะครับก็หลังจากนี้ต้องดูกันว่าต้องการคืนสู่สามัญหรือจะเข้าไปต้องการไปหาความสำเร็จเดิมคุณตู่คิดว่าไปทางไหนคืนสู่สามัญหรือหาสำเร็จเดิมซึ่งเขาเคยได้377นะครับปัจจุบันเหลือ74หายไป303เนี่ยเขาจะไปที่จุดสำเร็จเดิมได้ยังไงนะครับเป็นเรื่องที่ทายท้าแต่อย่างน้อยให้ดีกว่านี้ผมว่าเขาต้องคิดนะครับเพราะว่าเขาคือทุกสิ่งทุกอย่างแม้ว่าโดยทางข้อกฎหมายเนี่ยเขาเป็นอะไรไม่ได้ก็ตามแต่อย่าว่าแต่ถามสสถามรปภพรรคว่าใครใหญ่สุดเขาตอบเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมก็อยู่ที่ตัวเขาเองนะครับว่าเขาจะเลือกเส้นทางยังไงถ้าเขาเลือกอยู่กับครอบครัวสงบผมก็เลิกพูดถึงเขาเพราะว่าเขาก็เป็นคนธรรมดาแต่ว่าถ้าเขามายุ่งกับทางการเมืองเขาก็เป็นบุคคลสาธารณะก็ย่อมที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับจากใครก็ได้นะครับที่เป็นเรื่องปกติได้ครับอาจารย์โก้มองคุณทักษิณวิธีการสื่อสารทางการเมืองอย่างไรกับคำพูดประโยคแค่ไม่กี่คำแต่มันในมุมของอาจารย์จะวิเคราะห์ยังไงถ้าได้ติดตามการเมืองไทยเกี่ยวกับคุณทักษิณด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่ผมจะถามแต่คุณตู่นิดเดียวถ้าวันนี้มีคนติดต่อมาว่าให้คุณตู่เนี่ยพบกับคุณทักษิณคุณตู่จะไปหรือไม่และเพราะอะไรนี่คือคำถามนะครับคุณผู้ชมอาจารย์โก้เชิญครับวิเคราะห์การสื่อสารทางการเมืองของคุณทักษิณหน่อยครับขอกินน้ำปลากระยาธาตุน้ำขาวก่อนก็คือยังเป็นคุณทักษิณเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนไปทุกมุกที่ยิงออกมาการเล่นคำการหยอกล้อกับนักข่าวต่างๆนานานะครับก็คือคุณทักษิณเหมือนเดิมแต่ทีนี้มันมีคำถามอยู่คำถามเดียวสำหรับสังคมไทยก็คือจะวางมือจากการเมืองหรือไม่อันนี้ผมก็อยากจะพูดว่าถ้าจะไม่วางมืออย่าพูดว่าวางมือเหมือนกับว่าถ้าจะไม่แค่เลี้ยงหลานอย่างเดียวอย่าพูดว่าจะกลับมาเลี้ยงหลานอย่าร้องเพลง Let It Be ถ้าจะไม่ Let อะไร Be เลยผมจะยึดคำพูดของคุณก่อแก้วพิกุลทองนั่นก็คือเพื่อไทยหัวใจคือทักษิณชินวัตรผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆนะครับว่าคุณทักษิณสำคัญที่สุดสำหรับพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้นสนับสนุนในฐานะคนไทยคนหนึ่งซึ่งรับโทษแล้วอาจจะยังไม่หมดโทษติดกำไร EM แต่ก็มีสิทธิ์ที่พูดออกสื่อขึ้นเวทีคุณพูดออกมาเลยคุณมีบทบาทในสังคมคุณมีบทบาทในประเทศได้ตามกรอบกฎหมายยิ่งคุณพูดเยอะๆผมยิ่งมีคอนเทนต์ใน X กับ TikTok ที่จะได้ทำเยอะๆนอกนั้นก็ good luck ก็รอดูกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับแต่ขออนุญาตมอบให้ทั้งสองท่านก่อนในช่วงนี้นะครับคุณตู่ผมต้องการคำตอบนะพี่ตู่นะนี่ผมนี่สตรอเบอรี่นะต้องอมทั้งเปลือกเนี่ยคุณผู้ชมชอบมากอร่อยมากอร่อยนะเม็ดอมซิงค์พลัสครับผลิตภัณฑ์ไมบาซินจาก Greater Pharma มี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจาก Greater Pharma หาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจาก Greater Pharma 9 สู่ 60 ปีอย่างมั่นคงและ
ยั่งยืนนะฮะขอบคุณมาบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่อ้วยอันโอสถครับนี่คือยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะฮะมอบให้ท่านละแพ็คนะครับคุณผู้ชมแต่วันนี้ขอแนะนำยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆครับอ้วยอันโอสถนะฮะที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยของเขาดังนะอันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่นี่ครับยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลนะครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับยาธาตุน้ำขาวแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นะครับราคาเพียง49 บาทคุณผู้ชมครับนี่คือยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลนะครับขอบคุณมากๆครับยาธาตุน้ำขาวมอบให้ท่านละ2 ขวดตรงนี้ไปเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับยาธาตุน้ำขาวหารคู่ครับขอบคุณมากๆครับมาต่อกันที่น้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีนะครับกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมครับจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดได้หลากหลายเมนูครับเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกนะครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับหาซื้อได้ง่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านขายทั่วไปนะฮะก็สามารถที่จะซื้อได้นะครับนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อช่องทางออนไลน์ที่ Shopee Lazada นะรวมถึง Tops ออนไลน์และ Macro Pro นะครับมีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดี่ยวแบบแพ็คและยกลังนะครับแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสนะครับขอบคุณมากๆครับนี่คือทิพรสนะฮะน้ำปลาต่อกันที่เครื่องปรับอากาศคุณผู้ชมครับ Star Air ครับเครื่องปรับอากาศคุณภาพของคนไทยที่ออกแบบมาเพื่อเข้าใจชีวิตจริงของทุกบ้านในเมืองร้อนแบบเราไม่ว่าคุณจะอยู่คอนโดบ้านเดี่ยวหรือพื้นที่เชิงพาณิชย์ Star Air มีให้เลือกครบทุกแบบนะครับตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ดีไซน์ทันสมัยครับเย็นเร็วเงียบด้วยมั่นใจได้ทั้งความทนทานและความคุ้มค่าในระยะยาวนะครับแถมช่วยประหยัดพลังงานด้วยงงประหยัดพลังงานจริงหรือเปล่าจริงสำหรับใครที่กังวลค่าไฟช่วงหน้าร้อนไม่ต้องห่วงครับ Star Air มี Air Solar Hybrid ใช่แล้วครับใช้พลังงานแสงอาทิตย์ประหยัดค่าไฟได้ถึง 60% คิดถึงแอร์ตัวใหม่ต้อง Star Air นะครับสนใจติดต่อได้ที่ Line @Star Airแอร์มีคำว่า e ติดท้ายด้วยนะฮะ Star Air หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับค้นหาได้ที่เว็บไซต์ www.starair.com ครับขอบคุณมากๆเลยครับ Star Air ที่อยู่เคียงข้างเทิกไม่เถียงต่อกันที่ผงปรุงรสนะฮะผงปรุงรสรสหนึ่งครับคุณผู้ชมครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาติปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจครับต้องรสหนึ่ง Number 1ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับ1 แถม 1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และกูเม่มาร์เก็ตนะครับรวมถึงฟู้ดแลนด์และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับขอบคุณมากๆครับรสหนึ่งที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงด้วยนะครับให้ยะมอบรสหนึ่งให้ทั้ง2ท่านนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณมากๆนะครับอันนี้อยากจะให้ทุกท่านติดตามนิดนึงนะฮะไทยช่วยไทยเราต้องช่วยกันนะพี่ตู่ต้องช่วยกันนะฮะอันนี้คือไทยช่วยไทยคุณผู้ชมครับวันนี้ทางรายการมีโครงการดีๆมาให้กับผู้ประกอบการ SME ไทยนะครับสำหรับใครที่กำลังอยากขยายธุรกิจสู่โลกออนไลน์ครับตอนนี้กรมพัฒนาธุรกิจการค้าร่วมกับ Thailand Postmart มีโครงการไทยช่วยไทยครับที่เปิดโอกาสให้ร้านค้าไทยได้ยกระดับธุรกิจสู่แพลตฟอร์มดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบนะครับพิเศษสุดๆครับเพราะร้านค้าที่ผ่านการคัดเลือกจะได้รับสิทธิประโยชน์รวมมูลค่าสูงกว่า 30,000 บาทเลยทีเดียวผู้ประกอบการท่านไหนที่มีของดีสินค้าเด็ดอยากเพิ่มยอดขายขยายฐานลูกค้านะครับสมัครเข้าร่วมโครงการได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่26 พฤษภาคมนี้นะครับที่เว็บไซต์ www.thaichuaythai.net รีบสมัครด่วนสิทธิ์มีจำนวนจำกัดนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมไทยช่วยไทยเราต้องช่วยกันเองแล้วเราจะไปรอให้คนอื่นช่วยเราก็ใช่เหตุแล้วเขาคงไม่ช่วยแล้วนะคุณผู้ชมเราก็ต้องช่วยกันเองนะครับไทยช่วยไทยถ้าไทยไม่ช่วยไทยแล้วใครจะมาช่วยเรา มันไม่มีใครช่วยแล้วตอนนี้เพราะเราก็ไม่เหลือใครใช่แต่ตอนนี้เราชอบช่วยเราไทยช่วยไทยแต่เราชอบช่วยเทามีคนบางส่วนชอบช่วยเทาแต่ไม่คิดเอามันก็มีหลายเทาเนาะต้องเปลี่ยนสีแบงค์พันใช่ไหม
ลองดูแต่ที่แน่ๆคุณตู่จตุพรคุณทักษิณท่านออกมาแล้วนะครับอาจจะให้เวลาท่านในการพักผ่อนหย่อนใจอะไรก็แล้วแต่มีไหมฮะที่ผ่านมามีคนพยายามติดต่อพี่ตู่มาทำความเข้าใจหรือว่าให้มาปรับความเข้าใจเพราะแต่ก่อนหน้านี้ก็คือพี่ตู่ก็เป็นหนึ่งคนที่ใกล้ชิดคุณทักษิณมากแล้วก็สู้กันมาตลอดถูกต้องไหมครับแล้ววันหนึ่งโลกคุณทักษิณท่านไปต่างประเทศพี่ตู่ก็เดินตามทางตัวเองมันจะมีโมเมนต์จะกลับมาพูดคุยกันได้ไหมคือผมหลีกกันนะครับเช่นงานศพคือถ้าคุณทักษิณไปผมก็เลี่ยงที่จะไม่ไปหรือแม้กระทั่งวันไหนที่พรรคเพื่อไทยเป็นเจ้าภาพผมก็จะเลี่ยงไปอีกวันนึงถ้ารู้จักเหมือนกันไม่เจอก็ต่างคนต่างอยู่ก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเห็นหน้าครับรู้จะทำหน้ากันยังไงนะครับผมก็เข้าโรงละครก็ไม่ได้ด้วยเคยพูดเรื่องพลัดหลงเข้าไปโรงละครก็แสดงกันไม่เนียนนะครับก็อยู่กันแบบนี้ดีละคุณทักษิณก็ใช้ชีวิตอยู่แบบคุณทักษิณผมก็ใช้ชีวิตอยู่กันแบบผมนะครับแต่อย่างที่ผมบอกว่าถ้าวันหนึ่งวันใดที่คุณทักษิณก็ไปใช้ชีวิตเยี่ยงคนธรรมดาไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางการเมืองผมก็ไม่พูดถึงก็ถือว่าผมก็ไม่ก้าวข้ามเข้าไปกับบุคคลธรรมดาแต่ว่าถ้ายังเข้าสู่สนามการเมืองผมก็ใช้สิทธิ์ในฐานะที่คุณทักษิณเป็นบุคคลสาธารณะก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์กันต่อไปมันก็เป็นเรื่องที่ยากนะครับเพราะว่ามันเลยเวลาต่างคนต่างก็มีตัวตนนะครับคือคุณทักษิณก็ไม่ใช่ย่อยผมก็เป็นของผมพันอย่างนี้กันมานะครับจนกระทั่งว่ามันถึงจุดนะครับมีคนมาตั้งคำถามแบบนี้ผมก็หลายคนนะแต่ว่าผมว่าต่างคนต่างอยู่ก็ดีแล้วโอเคแล้วเห็นหน้าก็ผ่านรายการโทรทัศน์ไปแล้วคุณตู่มองภาพยังไงที่มีคนไปรับคุณทักษิณต้องเยอะแยะมากมายหลายคนเลยนะหลายคนผมเป็นประธานนปชมายาวนานที่สุดผมเป็นแกนนำนปชยืนหัวแถวผมรู้ว่ามายังไงนั่งรถมาไง หรือบางคนก็นั่งมอเตอร์ไซค์มานั่งรถขึ้นรถเมย์มาใช่ไหมเอาเป็นเรียกทัวร์นางแบกแล้วเอาเป็นว่าผมรู้ทุกกระบวนท่าผมยืนอยู่หัวแถวมาเก่าเนี่ยผมไม่ใช่ว่ายืนแบบไม่รู้อะไรผมนี่รู้ทุกเรื่องราวนะครับเพราะฉะนั้นก็รู้ที่มาที่ไปรถบัสก็เป็นคำตอบรถตู้ก็เป็นคำตอบนะครับในทางการเมืองเนี่ยตั้งแต่ในอดีตอย่าว่าคนจำนวนนี้การระดมคนเป็นแสนๆเนี่ยเราก็ผ่านการระดมกันมาแล้วรู้วิธีนะครับเพราะฉะนั้นก็เช่นคุณทักษิณสามารถเลือกได้เช่นว่าออกอย่างสงบเหมือนครม.ไม่เห็นไปทุกคนเห็นไหมแต่ว่าสสไปกรรมการพรรคไปเพราะว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยดันไปเขียนเรื่องการคบคนว่าบุคคลที่ควรคบคือครม.ไม่โผล่ทั้งที่ครม.ทุกคนอยากไปนะเพราะนะครับจะอยู่นานหรือไม่นานครม.เนี่ยก็อยู่ที่ว่าใครสามารถกำหนดให้เขาได้ครับแต่ว่าในทางนะครับเมื่อได้รับอิสรภาพก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคือเราก็ผ่านนะครับช่วงยุคปี54พอออกมาคนก็เยอะแยะกันไปหมดทักกันไม่หวัดไม่ไหวนะครับก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แต่ว่าถ้าเลือกกันแบบสงบเรียบง่ายก็เลือกได้อีกครับนะครับเลือกแบบนี้เป็นเรื่องที่ง่ายเอาคนมามากกว่านี้ก็ยังเอากันมาได้นะครับในทางการเมืองรู้วิธีกันหมดต้องการ10,000 คนก็10,000 คน100,000 คนก็100,000 คนเอาเท่านี้คือนักการเมืองเขาเก่งเหมือนสนามฟุตบอลเนี่ยคนนั่งเต็มสนามฟุตบอลที่ในสนามหญ้าคนที่ไม่ใช่นักการเมืองดูเป็นหมื่นแต่นักการเมืองรู้ว่า 7,000 จัดเก้าอี้แต่เวลาอธิบาย 20,000 30,000ใช่ไหมคนเยอะไหมแต่ว่านักการเมืองแบบเราในที่ผ่านมาเนี่ย 7,000 ตัวเท่านั้นเก้าอี้เห็นไหมซึ่งกรณีนี้นะครับมาที่ไหนนี่ครับเขาก็เนื่องจากว่ากลัวคุณทักษิณจะไม่รู้เขาก็บอกเขามาจากจังหวัดไหนรถบัสกี่คันจังหวัดนี้กี่คันจังหวัดนี้กี่คันก็สำแดงตนสำแดงตัวกันทั้งนั้นนะครับเพื่อให้คุณทักษิณได้รับรู้ว่าใครเป็นโต้โผในการพามาก็หาความสุขแบบนี้ก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่ว่าความสุขนี้มันมีที่มาที่ไปแต่ว่าในโลกแห่งความเป็นจริงนั้นเนี่ยถึงที่สุดยังมีเรื่องรอคุณทักษิณอยู่ข้างหน้าการเลือกวิถีทางแบบนี้เนี่ยนะครับในยุคสมัยนี้มันไม่ได้มีใครวิตกคือถ้าคนไม่รู้จักอาจจะโอ้โหกระแสยังแรงแต่ผมเป็นประธานเป็นหัวแถวมาเขาผมรู้ทุกคนที่เห็นผมบอกยี่ห้อได้หมดโอเค
นิดเดียวถ้าเราจำกันได้นะครับว่าตอนคุณทักษิณออกจากชั้น 14 คอก็ใส่เฟือก แขนก็ใส่เฟือก ถึงบ้านคุณแพทองธารถ่ายรูปออกมาโพสต์นี่เหมือนคนชราหมดสภาพ แต่ออกจากคุกผมก็ย้อมดำคลับท่าทางกริยาทุกสิ่งทุกอย่างแข็งแรงกระฉับกระเฉงอย่างมาก มันอาจจะสื่อว่า I'm back come back นะ I am back ก็ที่บอกว่าไม่มีความจำแล้วเนี่ยอัลไซเมอร์เนี่ยความจริงก็จำดีที่สุด ออกมาทักทุกคน ยืนนักการเมืองนี่ก็รู้จักมวลชนยังจำหน้าได้เลยทุกคน ไม่ธรรมดานี่เป็นการสื่อสารทางการเมืองแบบหนึ่งนะครับการสื่อสารโอเคครับเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามกันต่อไป ไม่ว่าจะเป็นกรณีการเมืองไทยรวมถึงกรณีของกัมพูชานะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านมากๆเลยนะครับคุณตู่ครับผมครับอาจารย์โก้ครับผมครับทั้งหมดนี้คือตู่ไม่เถียงครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ